เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองฮะพัสดุมาตอน4 โมงกว่าเนี่ย4 โมงเศษยังไม่4 โมงครึ่งดีอะอะไรไม่รู้ในกล่องเบลเริ่มเลยสงสัยจะมาแจกพระด้วยกันมั้งท่ากล่องเบลเริ่มเลยพระพงศกรชื่อพงศกรนิมนต์เจ้าค่ะวันนี้เป็นราตรีที่3วันนี้เป็นวันราตรีที่3ผ่านไป2 ราตรีแล้วเหลืออยู่อีก4 นาทีราตรีโอ้นี่หลวงพี่เชื้อมาเราก็ไปแล้วเดี๋ยวพี่เชื้อมาเราไปแล้วมนครับนิมนต์กำลังรอโอกาสอยู่เนี่ย แบ่งกันครับแบ่งกันทำงานเดี๋ยวอีกปีกว่าผมไม่ทำแล้วนะผมมาไม่มาผมไม่สนแล้ว ประกาศไปแล้วว่าอีกปีกว่าอายุ70บริบูรณ์ก็จะหยุดเกษียณเองฮะเกษียณตัวเองเพื่อว่าให้เปิดโอกาสให้รุ่นน้องๆนะรุ่นลูกหลานได้ทำแต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสนะเดี๋ยวก็รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะไม่ได้เกิดนั่นมันเป็นเงาตามตัวนะครับถ้าเราไม่ปล่อยโอกาสบ้างก็ใครก็จะไม่กล้ามาพูดไม่กล้ามาออกความคิดเห็นแบ่งคณะแบ่งแชร์ประสบการณ์กันลุงไม่เชื่อแกเก่งนะไม่เชื่อไม่ต้องห่วงปีนี้จบปริญญาตรีโทจบตรีจบแล้วนะยังไม่ได้โทรุ่นแรกๆนะครับนี่รุ่นแรกๆรุ่นบุกเบิกเหลืออยู่8 รูปด้วยกัน หมดนะครับศึกขาลาเพศไปบ้างมรณกรรมไปบ้างหัวเขาอ่อนขวิดไปบ้าง เป็นไปตามกรรมใครกรรมมันนะอย่างพวกเรานี่อยู่นี่มันขวิดไม่ไหวแล้ว ขวิดไม่ไหวแล้วมีโยมมาร่วมทำวัดสวดมนต์ทุกวันนะทุกวันมีโยมมาร่วมทำวัดสวดมนต์ทุกวันบางวันก็มีมากบางวันก็มีน้อยแต่ปีนี้อาจจะน้อยหน่อยก็ได้นะเพราะว่าเป็นเริ่มปีใหม่ว่างั้นเถอะเริ่มปีใหม่ก่อนนี้ก็มีโยมมาเยอะพอเราจัดต่อเนื่องกันมาเว้นเลยตอนโควิดเนี่ยมาเว้นตอนโควิดเนี่ยเว้นไป2 ปีจัดภายในอย่างเดียวนะจัดภายในก็มีพระมาเข้า20-30 รูปเนี่ยมีพระที่มาเข้าประจำอยู่ก็เคยติดต่อถึงกันอยู่เรื่อยก็มาเข้ากันในระหว่างที่มาเข้าตอนนั้นผมก็สวดผมเป็นองค์สวดนะไม่ธรรมดานะระดับพระมหาเถระนุเถระเป็นองค์สวดนะ ปัจจุบันนี้ก็ไปสวดนู่นอเมริกานะไปสวดที่อเมริกาไปเข้าที่อเมริกาคือไปที่นู่นแล้วก็หาองค์สวดลำบากนะก็ต้องอนุเคราะห์กันไปเพราะเข้าไม่มากนะถ้าเข้ามากผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนตอนสมัยที่ผมอยู่จิตภาวันนะผมเริ่มสวดตั้งแต่ตอนสมัยที่อยู่จิตภาวันนะมาสวดที่สุโขทัยฮะที่วัดเชิงคีรีที่วัดเชิงคีรีนี่พระเยอะผมสวดตั้งแต่เช้าจนกระทั่งค่ำ200 รูปองค์เดียวอะสวดองค์เดียวตอนนั้นเรื่องสวดนี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
10 องค์ก็แย่แล้วเอาครับนิมนต์ครับเดี๋ยวขอโอกาสเดี๋ยวแป๊บนึงน้องผมเอ้าอันนั้นมันเอาลองเอานี้ดีกว่านี่เอานี้ไม่แป๊บเอาทั้งอันเลยขอโอกาสครูบาอาจารย์หลวงพ่อสร้อยพอดีมีของมาส่งนะครับนี่เป็นของอาจารย์ของผมเองอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนะครับด็อกเตอร์มหาสัจชันรัตนสันตินั่งอยู่นู้นอาจารย์ อาจารย์ของมาถึงเนี่ยมีรู้สึกจะมีเกิบไม่ใช่หมวกของท่านท่านจะเอาไปแต่ว่ามีถุงเท้าอยู่ประมาณ200 คู่อาจารย์200 คู่แล้วเดี๋ยวถ้ารูปไหนอยากจะใช้อากาศมันเย็นเนาะอากาศเย็นก็เอาไปคนละคู่ก่อนนะครับคนละคู่อ๋อจะมีอีก140นะอันนี้เท่าไหร่240 คู่โอเคคนละคู่ก่อนนะเอาไปคนละคู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พรญาติโยมเลยเดี๋ยวเจ้าภาพอาจารย์ผมยังไม่รู้เลยชื่ออะไรมั่งเดี๋ยวจะได้ให้พรเนาะได้จะได้ให้พรญาติโยมนะโยมอุปถัมภ์อุปถากแล้วก็เนี่ยปกติเป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์ผมต้องกราบวันนี้ต้องกราบผมนะด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์มหาปท.5นะด็อกเตอร์จากประเทศอินเดียเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาแล้วก็อยากจะมาเข้าปริวาสบ้างนะก็หยุดสอนไปตอนนี้พักสอนไป10 กว่าวัน10 กว่าวันก็เลยท่านก็อยากจะมาเข้าปริวาสบ้างนานแล้วไม่ได้เข้าปริวาสมัวแต่ไปเรียนหนังสือมัวแต่ไปสอนหนังสือก็เลยใกล้ๆนี่ก็ยังชั่วหน่อยเพราะว่าลูกศิษย์เป็นผู้จัดเป็นปกตอาจารย์เอาถุงละ10 คู่นะเอามาให้อาจารย์กำก่อน50ก็แล้วกันที่เหลือเอาไปแล้วก็เดี๋ยวมีส่งมาอีกเนาะส่งมาอีกพูดถึงเรื่องการศึกษาผมมาเรียนปริญญาตรีสมัยก่อนผมจะไปเรียนหลวงพ่อพระครูสุเมธมาถ่ายรูปอาจารย์นะบอกว่าจะไปเรียนแล้วก็ศึกสมัยหนุ่มๆตอน20 กว่าไปเรียนเลยเรียนจบแล้วจะศึกหมดผลสุดท้ายก็ศึกหมดนะครับเรียนจบอาจารย์หลายรุ่นท่านน้องมาถ่ายรูปด้วยมาถ่ายรูปให้โยมด้วยนะว่าถวายแล้วนะเป็นพยานเป็นหลักฐานทำอะไรแต่นี้ต้องมีหลักฐานนะมีพยานด้วยมีหลักฐานด้วยถึงจะยอมรับถึงจะทำผิดนะต้องมีพยานหลักฐานแล้วเป็นอย่างนั้นเนาะทางโลกจากผิดทำให้ถูกได้เนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยผิดเป็นผิดนะถูกก็คือถูกจะไปมีทนายแบบทางโลกไม่ได้ทางโน้นต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องทำตามพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าท่านสั่งไว้เมื่อสมเด็จพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยเท่านั้นแหละที่จะเป็นประธานเป็นที่พึ่งเป็น
ศาสดาของพวกเราทั้งหลายนะเป็นศาสดาของพวกเรานี่ทำวินัยถูกต้องอ๋ออาจารย์แจกเลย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 ครับแจกหัวแถวที่เหลือก็รออีกวัน2 วันคงจะถึงนะจะส่งมาอีก100 กว่าคู่เพราะว่าช่วงนี้อากาศจะเย็นขึ้นนะครับจะเย็นขึ้นแล้วก็ใส่ตอนเช้าฉลองศรัทธาเลยพูดถึงเมื่อกี้เรื่องเรียนอายุจะ50 กว่าถึงมาเรียนเพิ่งไปเรียนจะมีอยู่2 รูปพระที่อายุมากๆมีผมรูปหนึ่งผมยังอ่อนกว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงธรรมยุทธวัดโรงธรรมสามัคคี70 กว่าเรียนรัฐศาสตร์การปกครองผมนี่ก็เรียนมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษแล้วก็ปีหน้าก็ต่อปริญญาโทพุทธศาสตร์ปรัชญาต่อเลยหลวงพ่อก็บ่นอยู่อยากจะให้ช่วยงานจะมาช่วยดูแลวัดมนต์ฤาษีปีที่แล้วปีก่อนท่านไปอยู่ไปอยู่อเมริกาจำพรรษาอเมริกา7 เดือนผมก็มารักษาการให้ท่านตรงเนี้ยไม่อยากรับเพราะว่าอย่างว่าเนี่ยทำไมซวยจริงๆที่ครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้เป็นเจ้าวาดไม่เอาเหนื่อยเนาะหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่เคยเป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าตำบลเป็นเจ้าวาดรู้ดีนะครับภาระไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดเนี่ยไม่อิสระไหนจะห่วงญาติโยมอีกอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยอายุ70 กว่าเรียนรัฐศาสตร์อยู่อายุแก่กับครูบาอาจารย์ที่สอนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าจะแก่กว่าครูบาอาจารย์ที่สอนมหาลัยเกือบทุกคนน่ะอายุเท่ากันที่อายุมากๆอายุเท่ากันอาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองอธิการบดีอายุเท่ากันเพื่อนก็เป็นครูบาอาจารย์อยู่ตรงนั้นเหมือนกันมีเหมือนกันก็เลยในการเรียนไม่มีการสายนะครับผมมันอยากจะยังไงไปค้นคว้าอะไรหน่อยเพราะเราไม่ได้จบก็อยากจะมีใบปริญญาพวกถามนะเพื่อนถามว่าไปเรียนทำไมอายุขนาดนี้เดี๋ยวจะ60แล้วเอาติดฝาล่องเอาติดฝาลงเว้ยอย่างน้อยก็ยัง มีเกียรติบัตรเนาะไม่มีการสายการศึกษาเหมือนกันนั่นปริยัตินะครับส่วนพวกเรานี่เป็นปฏิบัติปริยัติก่อนปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทจะได้ผลเขาเรียกว่าปฏิเวทครูบาอาจารย์บางทีไม่ต้องศึกษาอะไรแต่ว่าปฏิบัติรู้ของจริงนั่นปฏิบัติที่เจอของจริงนี่เห็นจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆตามอารมณ์ที่ท่านได้พูดปฏิบัติแต่เรียนก็รู้แต่ทฤษฎีเราจะได้รู้หน่อยทางเรียนทางโลกด้วยทางธรรมด้วยนะครับมันเป็นทางธรรมด้วยทางโลกด้วยเราจะได้รู้ทันเขาแค่นั้นเองแต่ผมนี่ว่าเรายุ่งมากอีก2 นาทีนะครับนิมนต์อีก2 นาทีนิมนต์นะครับแล้วก็บางทีเราก็ต้องถ้าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแต่ว่าเรื่องคอมเดี๋ยวนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับผมไม่เก่งเพราะเราอายุมากแล้วเราไม่เคยใช้ผมเพิ่งมาเคยใช้เนี่ยผมมาใช้เนี่ยตอนโทรศัพท์เนี่ยเมื่อก่อนแค่เขาให้ได้โทรคุยกันก็โอเคละติดต่อการงานเดี๋ยวต้องใช้ค้นคว้าต้องเสิร์ชหาข้อมูลอะไรในคอมพิวเตอร์ต้องไปก๊อปวางอะไรทำวิจัยวิชาวิจัยอะไรมันใช้เด็กเอาให้มันทำให้แล้วอาจารย์ท่านก็เข้าใจอาจารย์เข้าใจขอให้ตุ้ลุงอาจารย์ท่านก็เรียกผมตุ้ลุงขอให้ตุ้ลุงมาเรียนก็โอเคแล้วเป็นกำลังใจให้เด็กๆมันก็20 กว่าพอได้17 19 20 21เนี่ยมีผมแก่กับเพื่อนในห้อง57นอกนั้นไม่เกิน30ไม่เกิน30สักองค์เรียนกันเด็ก30 คนเป็นห้องหนึ่ง
มหามกุฏนี้ก็มีนักศึกษาอยู่ประมาณ1,500 คนที่เชียงใหม่มีคฤหัสถ์มีชาวบ้านเนี่ยคนบ้านมีประมาณสักเกือบ700-800แต่มีพระแค่400-500 รูปเองมีหลายคณะมีคณะครุศาสตร์รัฐศาสตร์การสอนพุทธศาสตร์น้อยเรียนนะครับพุทธศาสตร์มีกี่รูปเองไม่ถึง10อ่ะแต่ละปีโอ้ผมว่าเรียนฟรีก็ฟรีนะพุทธศาสตร์เนี่ยเรียนฟรีด้วยนะคณะอื่นยังเทอม5,000ถ้าเป็นคนบ้านก็7,500ค่าเทอมมันไม่ได้เสียเฉพาะค่าเทอมเนาะมันมีจุกจิกเยอะแยะมากมายเอกสารอะไรเนาะงานทุกสิ่งทุกอย่าง1 นาทีกราบนิมนต์พระมนัตตจาริกะทุกรูปนะครับท่านเจเลก็ทำงานช่วยกระตุ้นท่านด้วยนะครับช่วงนี้ก็เข้มข้นขึ้นนิดหน่อยนะครับประพฤติปฏิบัติตัวของเราเองไม่มีคนอื่นที่จะช่วยเราได้มีแต่ตัวเราทั้งนั้นแหละที่จะหลุดพ้นคนอื่นไปหลุดจากการชำระการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมคนอื่นทำแทนไม่ได้พระพุทธเจ้าเราต้องทำโดยตัวเองเนาะกราบในมนต์กันเดี๋ยวทำวัดกันพระครูโพธิธรัตนโชติเอาละครับโยโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธภะวะอะหะโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังอะธัมมังสังฆังอิเมหิสการะอิยะทาระหังอโรปิเตอิอภิปุชยามะสาธุโนปันเตภะคะวะตุติระปารินิพพุตโตเปปัจฉิมาทันนัตตานุกัมปมานาสาอิเมสักการะทุกขตาปันนาภาระโภเตปฏิคันหาโตอมหะปังติกระอะอิทายาสุขายาอะระหะสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมการันเทวะพุทธานุสตินยันตกะโรมาเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอังโฆปะนะภะคะวะตังเอวะปัลลยาโนกิตติสสโตอะภุคาโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัพพันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมะอรติสัทธะเอวมนุษย์นาพุทโธภะคะวะเตธรรมยังพุทธาภิกิติงกะโรมาเสยพุทธวะระหะลาวรตาภิกขุนาภิยุตโตตุตาทิยานาการุณาอิสมาคตโตโอเตติโยสุจนตังกามรังวสุโรวันตามหังกามรณะอิราสาสิเนนตังพุทโธโยอะภะปะนินังการณะเอวามุตตะมังปัตตมะโนสติตานังวะอามิตาติเรนังพุทธาสาหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสาวิกิสโรพุทโธทุกขังสัตตาตาจาวิตาจาหิตาสะเมพุทธาอังนิยาเอเมตาริดันชีวิตันติทังวันตาโตหังจาริสามิพุทธังเสวะสุโคติตังนาติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตถยังอาตุสาสเนพุทธาเมวันธรรมเนนะยะปุญญาปาสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายะเมมะหิสุอาสะเตจัสสะกายเนวาจายวเจตสาวาพุทเตปุปมังปะกตังมยายังพุทโธปะดิคันหาตุอาเตยันตังอรันตะเรสังวริตุงบะพุทเทธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโรมาเสยอวะหะโตภะคะวะตาธัมโมอันติติโกอะคะลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหิเตธรรมยังธรรมาภิกิติงกะโรมาเสยอวะหะตาตาภิกขุนโยอวะเสนะไสยโยโยมะปัปปะปัปปริยติวิโมกขเปโตอัมโมกุโลกัปปัตนาตถาทาริธาริวันตามหังกัมมหระวรธรรมเมตังธัมโมโยตัพพะปะนิดังสารนังเอวามุตตะมังปัจจิยานุสติทานังวะอามิตาติเรนังธัมมาสาหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสาวิกิสโรธัมโมทุกขังสัตตาตาจาวิตาตาหิตาสะเมธัมมาอังนิยาเตมิสาริดันชีวิตันติทังวันตันโตหังจาริสามิทามาเสวะสุธรรมตังนาติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอ
เอเตนะสัตวัตเตนะวัตตายังปะตุสาสเนอัมมะเมวัตนมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมะเหสุกัสสเตจัสสะอาเยนะวาจายวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอาเตยันตังอารันตะเรสังวริตุวะธัมเมธรรมยังสังขานุสตินยังกะโรมาเสโตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหัมมิอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตาปัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอาคินายโยอัญชริการณิโยอนุตตระปุญญเขตังโลกัสสะเตธรรมยังสังฆาภิกขิติงกะโรมาเสอัตถัมมะโตสุปฏิปัตติคุณาทิยุโตโยโตอิโตอริยปุคคารสังฆาเสโตทิลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันโนมหังตมริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยกัปปะมานินังกรณะเขบามุตตะมังอติยาโนสติทานังวะตามิตังสิเรนังสังฆาสาหันจามิตาสาวะสังโฆสาวิกิสโรสังโฆทุกขันสัตตาตาจาวิตาจาหิตาสเมสังฆาสังนิยาเตมิสาริรันจิมิตันจิตังวันตันโตหันจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมกรณังอัญญังสังโฆกรณังวรังเอเตนะสัจวัตเตนะวัตตาสัตตุสาสเนสังฆังเมวะนะมะเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมะเหสุกัสสเตจัสสะกายเนวาจายวเจตสาวาสังเขกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาเตยันตังอารันตะเรสังวริตุวะสังเขอรินตวันนะเมนตังสะเมนตาพะทานตาอาเวกิตาจิตาปาริตังพะนันตุสังเขกาเมจโรเปคิริสิขารตะเตจันตาริเควิมานเนอิเปลาเทจักขาเมตรุวันนากะเนอารัมเมวัตุมิเขเอนเตอุมมาจายันโตเทวาชลทาลวิสเมยังขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ
ธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาหน้า54นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเตอัตตเวตัตตวะอสันตสหัสเกปัญจสัตตสหัสสะนินะมามิสิรสาเอตังธัมมะตัสสะอาทะเรนะนะมามิอะนะมะกะลานุภาเวนะหัตถวาสะเปอุปัฏฐเวอเนกาอะระยาปิวินาสันตุอาเสสะโตอัมพุเตปัญจปัญญาสันจจตุเวสติสหะเกทัสสะตตสหะสหนินะมามิสิรสาอังเตสังธรรมันจะสังอันจะอะเรนะนะมามิหังนะมะกาลานุภาอาเปอุปัฏฐเวอเนกาอาระยาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุเทนะวุตตรัสสะเตอันตตะตาริสัสสะหะตะเกวิสติสัตตสหะสหนินะมะมิสิรสาเอสะหะมัตตะสังฆัญจะอันทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสะเปอุปัฏฐเวอเนกอันตรายาเปเวนะสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสัสสวะคาตาเสวะเตนิตานะโมมหาสังฆาสัมเปเวสอนตเสละเลเตโนนะโมโอมันตยารัตตัสสะรัตนันตยาสัสสะโตกังนะโมโอมะกาเตตัสสะตัสสะวันโตตยาสัพพินะโมการะปะปะเวนะเวกันจันโตปัฏฐวานะโมการะนุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพะทานะโมการะเตเจนะเวเตมิโหเมเตชวาหูเทวมนุสสาจะมังคลาเนอาจินตโยงอากังกัมมานาโสทานังโรหิมังกรมุตตมังอเสวะนนจะปาลานังวันติตานันจะเสวะนาปุจจะปุจนิยานังเอตัมมังกรมุตตมังปฏิรูปเทสวาสจ
จะบวชเพจะกตะปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังกะระมวันตัมมังปาหุสัจจันจะเสปจะวินโยจะโสเสเกตัวสุปาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังกะระมวันตัมมังมาตาปิโตอุปัฏฐานังปุตตะทาลาข้าหออานาโกลาจะกรรมมันตาเอตัมมังกะละมวันตัมมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกาสังฆโหอนาวัฏญาเนกรรมมาเนเอตัมมังกะละมวันตัมมังอารติวิรติปะปะมัจจปานาจะสัญอัปปมาโทจะธรรมเมโสเอตัมมังกะระมวันตัมมังคาระวะจะนิวาโตจะสันติจะกตัญญูตากาเลนะธรรมาสวรรคังเอตัมมังกะระมวันตัมมังขันติจะโสวัจจัสสตาสัมมนานันจะทันนังกเรนะธรรมัจจักจาเอตัมมังกะละมวันตัมมังตะโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทธัสสนังเนปพานัสสันติกิริยาจะเอตัมมังปรมุตตัมมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเจตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิราชังเขมะเอตัมมังตัมวันตัมมังเอตาทิสานิกาตวานัสสะปัตตมปาราชิตาสาปัตตสวดทิงการจันติตันมังกะละมวันตัมมันเตหน้า86ธรรมจักรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสยังวิหารติสิปตะเนเมขตาเยตันตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยเพ่งโคอามันเตสิเพเพ่งขเวอันตาปาปจิเตนะนะเสวิตัมภาโยจายังกาเมสุกามมสุขันลิกานุโยโอเหนองคามโมปุถโตชนิโกอนาริโยอนัตตสันนิโตโยจายังอันตกิลมัฏฐานุโยโอตุโตอนาริโยอนัตตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุปโภอันเตอนุปคัมมมจิมาปันติปัฏฐานตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญาสัมพุทธายะเนมพานายะสังวานตติกตมัสสะสาเภงขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตมุปิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายะเนมพานายะสังวานตติอายังเมวะอริโยอันทังเคโกมังโคสายะเทตังสัมมาเทติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโหสาเพ็งกเวมัตติมาปฏิปัฏฐาตัณหาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายะเนปานายะสัมวันตติทังโคปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขังชราปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนะ
อุปายา สัมเปดงคาอัปเปเยหิสัมปโยโคดงโคปิเยหิวิปโยโคดงโคยามปิชังนลปฏิตัมปิดงคังสังนาปัญจปาทานาคันธาตงคาอิทังโคปันนาเวกเวโตกัสสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาปวนโนปวิกานันติรา คัสสะกตะ ตันตราพินันเดเนสยเทดังกรรมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทัง โก โอ ปนาภิกข กเวทองกนิโรธโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตันหายะเสสวิรากนิโรธโทจา โก ปฏิเนสังโฆมนติอนาระโยอิทังโหปนาภิกขเวทงกนิโรธคามิเน ปฏิปทา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังเคโกมังโคสยเททางสัมมาเทนติสัมมาสัง กัปโปสัมมาว าจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาย าโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมเพกเวโมเพอนันโตโสเตโสธรรมเมโสจังคงอุทธปาทิยานัง อุทธปา ทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิตังทุกขัง อริยสั สั จ จจังปเรญญายันติเมเพกเวโมเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปา ทิยาอุทธปาทิ ทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวโอเมอนันโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุทธปาทิยาอุทธปาทิปันอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขัสอโยอริยสัจจันติเมเพกเวโมเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานัง อุทธปาทิปัญญา อุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิตังทองขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมเพกเวโอเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิตังทองกสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมเพกเวโอเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทองคนิโรธโทอริยสัจจันติเมภิกขเวโอเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิตาทุกขนิโรธโทอริยสัจจังชาติกาตาปันติเมเพกเวโอเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโค ปณิตา โท
ทองกานิโรธอริยสัจจังชาติกตันติเมเพกเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลกอุตปาทิอิทังทองกานิโรคาม เมเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมเพกเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาทิยาอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลกอุตปาทิโอปนิทังทองกานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมเพกเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจังคงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลกอุตปาทิตังโคปนิทังทองกานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเมเพกเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลกอุตปาทิยาวะเกวันจะเมเพกเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทัสสะกะลังยะตะปอยตังยานาดาสนังนาโสเวสนทังอโหสิเนวตาวาหังเพกเวสัตเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัสสมณพรามณิยาปัจจายสันเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมเพขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเตโสเอวันติปริวันตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังโสเวสวทังอโหสิอาทาหังเพกสันเทวะเกโลเกสัมมาละเกสัพพมะเกสัสสมณพรามณิยาปัจจายสันเทวมนุสสายอนันตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอโกปะเมวิมุตติอายมันติมาชาตินันติทานเนปุนาปะวันเตอิธรรมะวะจะมังควาอาตมนาจะวังกิยาเอกขบังควาตัวพาเสตังอภินันทงอิมะสเมนจะปนวายาการณาสเมงพันยมาเนอายาสมะตัวกอทัญญาสวิรจังเวตมะลักธรรมจังคงอุตปาทิยังอินติสสมุมุทัทัยยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะปังควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสารธรรมนนสาเวสงเอตัมภควตาการณสิยังอิสิปัตตเนเมฆทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติติยปมะเนนะวะปปามะเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะรัมมุนาวะเกนะจิวะโลกัสสมินเตอุมานังเทวานังสัตถังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสานตมานนสาสองจาตมมหาราชิกานังเทวานังสัตสตวาตาวติงสาเทวาสานธมานนสาเวสงตาวติงสานังนังสัตตังสตวายามาเทวาสานธมานนสาเวสงยามานังเทวานังสัตตัง
โสตวาโตสิตาเทวาสานตมานนสาเวสงโตสิตานังนางสาตังโสตวาเนมมานารติเทวาสาตมานนสาเวสงเนมมานารตินังนางสาตังโสตวาปารเนเมตวาสวัตติเทวาสาตมานนสาเวสงเตนังเทวานังสานทังสตวาพรหมปริชัดชาเทวาสาธมานนสาเวสงพรหมปริชัดชาเทวานังสาทังสตวาพรหมปรหิตาเทวาสาธมานนสาเวสงพรหมปรหิตานังเทวานังสาโสตวามหาพรหมาเทวาสานธมานนสาเวสงมหานางเทวานางสาตังโสตวาปเรนตาภาเทวาสานธมานนสาเวสงนางเทวานางสาตังโสตวาอัปปมานาภาเทวาสานธมานนสาเวสงอัปปมานาภานังเทวานางสาทังสตวาอาภัสราเทวาสาธมานนสาเวสงอาภัสรานังเทวานางสาทังสตวาปเรตตสุวาเทวาสานธมานนสาเวสงปเรตตสุปานังเทวานางสาทังสตวาอัปปมานาสุภาเทวาสานธมานนสาเวสงอัปปมานาสุภานังเทวานางสาทังสตวาสุภกินนาหกาเทวาสานธมานนสาเวสุภกินนาหกานังเทวานังสาตังสตวาเวหัปปราเทวาสาธมานนสาเวสงเวหัปปรานังเทวานังสาตังสตวาอวิหาเทวาสาธมานนสาเวสงอวิหานังเทวานางสาตังสตวาอัตตปาเทวาสาธมานนสาเวสงอัตตปานังเทวานางสัตตังสตวาสุตสาเทวาสานธมานนสาเวสงสุทัสสานังเทวานางสัตตังสตวาสุทัสสีเทวาสานธมานนสาเวสงสุทัสสีนังเทวานางสัตตังสตวาอากาเนตกาเทวาธรรมนุสาเวสงเอตัมปังกวตาภารานัสยังอิสิปตะเนเมฆทาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัตติอาปฏิวัติยังสมเนนวารัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวารัมมนาวาเกนะจิวาโลกาสเมเหนเตอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมหะเตนะยาวะมัมมะโรกาสัตโตอาโภคาเตอายัญจัตตาสหัสสิโลกาธาตุสังอัมปิสั สั ม ม ปะ ปะ กั กั ม ม เป เป สั สั ม ม ปะ ปะ เว เว ทิ ทิ อั อั ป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  มะ มาโน โน จะ จะ โอ โอลา ลาโล โอ โอ ภา ภา โส โส โล โล เป เป ปา ปา ตุ ตุ ระ ระ โห โห สิ สิ อ อ ติ ติ กร ก ร ร ม รม เมวะ วะ เต เทวานังเทวานุ นุ ภาวังอัตถโกภะคะวาอุทานังอุทา เนสิ อั อั ญ ญ ญา ญา เส เส ว ว ตา ตา โพ โพ ก่อนทานโยอัญญาเสวตาโพก่อนทานโยเตติทางอายาสมัตก่อนทานยาสะอัญญาก่อนทานโยตะเววนามาอาโหสิเต 66
โออภิตายันตะกุมาเอกราชาหะเรตวันโนปัตเวปปาโสตังตังนัมมาสามิหะเรสวันนังปัตเวปปาสันตยันตะกุตาวิหะเรมุรติงเยพรหมนาเวทกุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะโมตุพุทธานังนะโมตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุปริตังกันตวะโมโรวาสมกัปปะเยเตอัปปมโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาณวันตานิสิเรสัพพานิอหิเวจิกาสัตตปะเนอุณนานาภิจารภูโมจิกากตเมราคะกตเมปริตาปฏิกัมมันตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังกรณียมันตะกุสเรนยันตังสันตังปัทังอภิสัมเมจะสักโกโอโชจะสุโอโชจะสุวัจโจจะสมุตโตอนัตติมเนสันตุสักโกจะสุปโรจะอัปปะเกโจจะสันละหุกวติสันเตนตริโยจะนิปะจะอาปะกะโพกุเรสุอนันโนเกณฑ์ถอนนาจะโคตรังสัมมาจะเลเกณฑ์เจเยปะเลอโอปะวัดายองสุขิโนวาเกมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานปูตันติตสาวาทาวราวาอนาวเสสาเทคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสสกาอนุกตุราติโตวาเยจาติโตเยจตุเรวสันติอวิทูเรปุตตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปโรปรังนิคุเปตนาติมันเยตกะสัจจินังเกณจิพยารสนาปฏิฆสัญญานัญญมัญญาสัตโตขเมสยมาตายะทานิยังปุตตังอายุตเอกปุณตมนุรังเกวัมปิสัพพะโพเตสมานะสัมภาวะอปริมาณังเมตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยัญจะอสัมมาทังอเวรังอสัพพัตตังเตทัญจะรังนิสินวาสยาโนวายาวตาสาวิกตเมโตเอตังสติงอติโตยะความมะเมตังวิหารังอิธโมหุติสินจอนุปปัมมะเสลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสเวนายะเขตังนาหิชาตุปะปัสยังวนะเรเตเต71วิปัสสิสานมัตตุตะโคมันตาสติเรมัตตาสิเกสัพเพนัมมันตุสัพพะโพธานุกัมปิโนเวสัพพะสนัมมัตตุนาตากาสัตตปะเตโนนัมมัตตุกะกุสันตาสัมมาระเสนาปะมาเตโนโกนากัมมนาสนัมมัตตุพระมนาสาวเสมะโตกาสัพพะสนัมมัตตุเวปะโมตตสัตปะทิอังเกรัสสะสนัมมันตุสังกายปุตตะสะเสเรมะโตโยหิมังธัมมะมะเทเสสิสัพพะโตกะปะนุทะนังเยจะเปเนพุตตะโลเกยะถาภูตังเวปัสสิสังเตจนาอภิสุนามหันตาเวตัสสารทาอิตังเทวมนุสานังยังนัมมะตันติโคตมะเวชาจารณะสัมปันนังมหันตังเวตัสสารทังเวชาจารณะสัมปัน
พุทธังวันธามะโคตมันเตนะโมเมสัพพพุทธานังอุปนานังมเหสินังตันนังกโรมหาวิโลเมตังกโรมหายโสสารนังกโลโลกัยโตเอปังกโรโจตินทโรโกตัญโยชนะปะโมโคมังกโรปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนเอโลเลวะโตรติวัตโนโสติโตคุณสัมปันโนอนุมัตาเสจโนตโมปัตุโมโลกปะโชอุณนารัตวรสารติวัตโมสโรสัสสาโรสุเมโทอัปปติปุกโลสุจาโตปโลปโคปิยตาเสนาราสะโพอัตตาเสการุณิโกธรรมทันติตโมนุโตเสโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรัตพุทธวิปัสสิจะอนุปโมสิกิสัพพหิโตสัทธาเวทบุตุกตายโกกักุสันโทสัตถวาองกนาคมโนระรันจะโหกัสสะโมสิริสัมปันโนโกตโมสักกายปุงภะโวเอเตตัญเยจะสัมพุทธะอเนกสัตตโกตโยสัพเพพุทธะอสัมมาสัมมาสัพเพพุทธะมะเหติกะสัพเพทัสสะบรูเปตาเวสหรัสเสอุปาคตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสัพพันธานโมตมังสีหนาทังนาทันเตเตปริสาสุวิสารตะอัมมจังกังปวัตเตนติโลเกอัปปติวัตติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัตถารสัยนายกาทวัตติงสรักขโนเปตาสิตยานุปยัญชนะนาราปยามาปปายาสปปายาสเตเตมุนิกุลจราพุทธาสัพพัญญุโนเอเตสะเพกินาสวาชินามหาปะปะมหาเตมะอัญญมหาปารามหาการุณิกาเทระสัพเพสานังสุขาวะติปานาทาปฏิโทจตานาเลนะจะปาเนนังคติบันโตมหาสาสาสารนาใจเตสิโนสเทวกาสโลกาสสะเพเอเตปรายนาเตสาหังสิรสาปาเทวันตามิปุริสุตเมวัจสามนัสสะเจววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนทานเนขมาเนจาปิสัพพทาสัทธาสุเขนรังขันตุพุทธสันติการาตุวังเตหิตวังรักกิตสันตมุตตสัพพปเยนะจะสัพพโรคเวนิมุตตสัพพสันตปวัจิตสัพพเวรมติกันตเนปุตตจตุวังปวเตสังสาเจนะเสเลนะคันติเมตาภะเรนะจะเตปิตุมเมอนุรักขันตุภาโรคเยนะสุเขนะจะปุรติมาสมิงทิสาภาเกสันติภูตามเหติกะเอปิตุมเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักขินาสมิงทิสาภาเกสันติเทวะมหิติกะเตปิตุมเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมาสมิงทิสาภาสันตินากามเหติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตตรัสสมิงทิสาภาสันติยังอามเหติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมาทิสังคตระโต
ภาเคเนนะเวรอนหากวาปาจิเมนะเวโรปาโคกุเวโรโอตารังทิสังจัตตารโรเตมหาราโลกปาลายาสันติโนเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโรคเยนะสุเขนะจะอาคาสันทาจะปุมมัตเทวานาคามเหติกาเตปิตมเมอนุรักขันโตอาโรคเยนะสุเขนะจะนาติเมสรนังอัญญังโวโตเอสารนังวรังเอเตนะสัจวะเอนะโหตุเตหยมังการังนาติเมสรนังอัญญังธรรมะเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเอนะโหตุเตหยมังการังนาติเมสรนังอัญญังสังโฆปรนังวรังเอเตนะสัจวะเตนะโหตุเตหยมังการังยัมกินติรัตนังโลเวตติเวเวตังโอตรัตนังโอตัสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยัมกินติรัตนังโลเวตติเวเวตังโอตรัตนังธรรมะสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยังเกติรัตนังโลเกเวตติเวเวทังโอตรัตนังสังฆสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตสกตวะพุทธรัตนังโอสัตังโอตมังวรังหิตังเทวมโดสานังโอตเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพทุกขาวะปัสสเมนตุเตสกตวะธัมมรัตนะโอสัตังโอตมังวรังปริลาโอปัสสมนังธัมมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเตสักปัตตวาสังฆรัตนังโอสัตังโอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวะปัสสเมนตุเตบทใส่น้อยนะโมเมพุทธเตสะสารตนะตยธรรมิกาเตจะปะสิเตปะสิเตวานารายปรเมสุราสิทธิปมะจาอินทาจตุโรกาคัมบีระอากาสมุตตาโพตุงกังคาจะสัพพัมปัจจยปสิติภวันตุเตชัยชัยทารานิทารานิโอตติโอตตินาตินาติชัยชัยกะกลละตนนานิสัยนิราสัยเสนะเมนุราชพลนาราชิชัยชัยคัมบีระสมเปนาเป็นตนากิปิสัจพุทธปาริชัยชัยตุนนิมิตตโรกิชัยชัยสิงคิสุตันตานะโมขจาชัยชัยวรุณนะโมขสัตตาชัยชัยจัมปะตินาคกุรกันโตชัยชัยคาตโกจตุรงสุกรภุจงติอาติกาติปะชัยชัยวรุณนะโมขยาตาจิตจิตเสนาริปุณสุตินาอาดิชัยชัยสุขสุขชีวิชัยชัยทารณิตาเรสัตตาสุจัยยะชัยชัยทารณิสันติสัตตาชัยชัยมังคาระลัญญาปวะเกชัยชัยวรุณนายะเกชัยชัยราคาเสตุระโพจเตชาชัยชัยพระเมนตคณาชัยชัยราชาธิราสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันต์
ปัจเจกพุทธัสสะวังชัยชัยมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยชัยพระมาสุราโคชัยชัยนาโควิรุณโกวิโรภโคจันติมาราวิหินโตจะเวนตายโยจะโกเวโรวารุโนจัจอาคิวาโยจะปะชุนนะโหกุมาโรตันตระตะโกอันตรสมาเทวะอิสิตาปัสสะอาทายโยอิสิโนสาวกะอัปปะชัยยะระโมภวันตุเตชัยชัยสังโฆจันทสัพพะโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมะปรังชยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาละ โยอุงโกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตาพระโมคขณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาระโยอุงโกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตาอินทกนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาราชโยองค์โกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตาเทวกนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาราชโยองค์โกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาราชโยองค์โกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตานากกนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปาราชโยองค์โกสยัมโพธิมันเดพระโมทิตาชัยยันตตาสัพพะมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเรสักกยานังนันทิวัตโนเอวังอวังวิจโยโหติชยัตสุชยมังปะเรอปาราชิตปันเกสีเสปัตวิโปคะเรมิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตาตุมะกลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยนตังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปันทักขินังปันทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปันทักขินาปันทักขินานิกันตวานรบันตเตปันทักขิเนเตอัตตรัตตาสุขิตาวิรุณหาโตอาสะอเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะสัมเปหิยันติปิสุนันโตปนโตเยเตวะอัสสมิงตาเนอติกาตาติกายุกาสัตตาโหนโตสุขิตาโหนโตสัมปตารักขันโตสัมปสัตตานังรักขันโตจินัสสะนังยากาจิปัตตนาเต
สัพเพปุเรนโตมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลจุปันตวันเตสังนิวาเรนโตจะสัมปทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยตาระหังอิติจุรชัยสิทธิมังครังสมันตังหน้า26อันตมยังอติตาปัจเวคณปาทังพนามาเสยอาจมยะอปัจเวคิตาวายะจิวรังปาริพุตังอัญญาวะเทวะสิตาสัปฏิฆาตายะอุณาสัปฏิฆาตายะดังสัมมาปัสสาวะอาตบะหิริงสบะอัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิชาตนาทังอาจมยะอปัจเวคิตาวายโยคิรานะปริพุโตโสยาวะอวายะนะมตายะนะมันดานะยะนะวิโปสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายะสัตติติยาปนะยาวิหิงโสปารติยะกัมมจาริยานุขายะอิติปุณะนันตเวทนาปฏิหะอามินวะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจามเมอเวสติอนวัตตะอปะตุวิหารโรตาเตอาจมัยอปัจเวคิตาวายังเสนาอนะปาริพุตังอัญญาวะเอวะสิตาสะปฏิฆาตายะอุณอาสะปฏิฆาตายะดังสัมมาปัสสาวะอาตบะหิริงสบะอัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปะริสยวิอนะปฏิสันลานะธรรมาทังอาจามยะอปัสสเวคิตาวายโยคิรานะปัจจยะกาจปะริคาอโรปะริพุโตโอยาวะเอวะอุปันนานังเวยะปาติกานะเวทนานังปฏิฆาตายะอัปปยาปัจจาปรมัตตายาเตธรรมยังอุติสนาทิตานาคาทายโยปานามาเสยอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปจายาคุณุตระอาจาริโยปะกาลาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมะตุริโยตันทิมาราชาคุณวันตานราปิจาอัมมะมาราชอินทะจตุโรปปาลาจเทวตายะโมมิตามนุสาจามะตาเวริกาปิจาอเปอัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปากตานิเมตุขะอติวิตาเตนตุขิปะปาเปทะโกมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนาจาอิปะหะตุระเปเทวะอันตุปะตานาเจตนังเยสันตาเนหินะอัมมายาวานิปานะโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวายถาตาโตภเวภเวอุชุติตาตติปันตันเลโควิริยมินามาลาทัปันตุโนกาปาตุนตะวิริยสุเมพุทธาจิปะวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโตจะสังโฆนาโตตโรมังเอโสตมะนุภาเวนะมาโรปะสังราปัตตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลปะสังราปันตุมาอุกาสะอุกาสะณโอกาสปัจนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานขอคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดขึ้นมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท3 หนถึง 7 หน100 หนถึง 1,000 หน
ด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เวลาแผ่เมตตาด้วยกันอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยคุณที่เราประพฤติปฏิบัติแผ่บรรยากายอย่างใจเราเองเห็นตัวเราเองเป็นผู้ที่น่าสงสารจะถึงจิตถึงใจผู้ที่อยู่ในทุกข์โลกวัฏสงสารพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าท่านไปกันหมดแล้วเหลือแต่เรามาเป็นซากเป็นเดนจริงก็อ้างเอาคุณพระรัตนตรัยแผ่ให้เราอยู่ดีมีสุขสร้างบุญสร้างบารมีขัดเขาจริงๆอาหังสุขิโตเมขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด อาหังนิทธุโขเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัยอาหังอัพพยาปัจโชเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทปราศจากความเบียดเบียนอาหังอนิโกเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเราส่งความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจเราอย่างไรก็ส่งความปรารถนาดีอย่างนั้นไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นกลุ่มๆ12จำพวกสัพเพสัตตาหมู่สัตว์ทั้งปวงสัพเพปานาหมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวงสัพเพปุคคลาบุคคลทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาหมู่สัตว์เกี่ยวเนื่องโดยอัตภาพลมปราณทั้งปวงสัพพาอิทธิโยสตรีทั้งหลายทั้งปวงสัพเพปุริสาบุรุษทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอริยาพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอนาริยาปุถุชนทั้งหลายทั้งปวงสัพเพเทวาหมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงสัพเพมนุษสาหมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพวินิปาติกาหมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยอนีคาโอนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันโตขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกทุกตัวตนไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดปุรัตถิมายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย
อยู่ทิศตะวันออกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันตกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเหนือจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทักกินายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศใต้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทักกินายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศบูรพาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทักขินายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศทักษิณจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทักขินายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศหรดีจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศประจิมจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาอนุดิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศพายัพจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายาทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศอุดรจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายาอนุดิสายา
สัพเพเทวาสุขีโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศอีสานจงเป็นสุขเถิดเหตุทิมายะทิสายะสัพเพเทวาสุขีโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเบื้องล่างจงเป็นสุขเถิดอุปปริมายะทิสายะสัพเพเทวาสุขีโอนโตขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเบื้องสูงจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายทุกทิศทุกทางทุกชั้นภูมิทุกพระองค์ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิตังตานะกัมมังเนปานะโยโหนโตโนนิจังอิตังกัมมังเนปานะปัจจัยโยโหนโตโนนิจังอิตังกัมมังเนปานะปัจจัยโยโหนโตโนยังกินจิกุศสาลังกัตตะปังกัมมังยังโนอะโนโมตันโตโสนันโตโอนโตเยอัสสามิงทาเนเอกายุกาสัทธาโอนโตสัพพสัตตานังอัตตานังปาริอารันตุมาตาปิตาสุกิตาโอนโตโตปามุนจันโตสัพเพยติกาสุกิโตโตกาปามุนจันโตสัพเพอายติกาสุโอนโตโตกาปามุนจันโตสัพเพปิสาเปตาสุกิตาโอนโตโตกาปามุนจันโตตาสุกิตาโอนโตโตกาปามุนจันโตสัพเพสุกิตาโอนโตโตกาปามุนจันโตโยปัจจัยยาสุกิตาโอนโตโตกาปามุนจันโตตินังสามิจันตุโวนั่งคุกเข่าวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาเทวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาอันเทวันตามิคารุอุปัจจาจาริเยเมโตสังฆามาตาเมปันเทวันตามิกัมมัฏฐานังสังฆามาตาเมปันเทวันตามิอัตตะสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมปันเทวันตามิสัพพังสัพพัฏฐาเนสุปาติติตาสาเรราธาตุมาโพธิงสัตตานาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกลังกาติเปสาเรราธาตุโยตุโยอาระหันตาตาตุโยเจติยัง
จตุราสิติสาเสธรรมกันเทสัพเพตังปาตเจติอาหังวันตามีสัพพะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมอบลงไปให้หัวเราถึงพื้นนะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ร่างกายสังขารนี้พ่อแม่ให้มาความรู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์ให้ท่านให้เรามาแล้วลึกถึงคุณท่านสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาขะมะทะเมพันเตมยาปุญญังสามินาอนุโมสามินากตังปุญญังมะตาพังสาธุสาธุอนุโมน้ำปันนะบึ่มมาเลยเวลาผมกราบอุปชาของที่เอาลูกมาหลวงปู่เวลาผมจะกราบท่านนึกถึงหัวเข่าหลวงปู่ผมว่ามันสูงไปผมว่าผมต้องกราบที่เท้านึกถึงหน้าแข้งของเขาเหมือนกับเราอาจเอื้อมหลวงปู่ท่านอ่ะไม่กล้านึกถึงหน้าแข้งของเขายังสูงไปอยู่เวลากราบผมก็ถึงเท้าถึงหัวถึงพื้นนึกอย่างนั้นทุกครั้งเวลากราบหลวงปู่ถ้าหลวงพ่อกราบอุปชาอาจารย์เราจะนึกอย่างผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมนึกของผมอย่างนั้นบางทีเอามือหลวงปู่มาประกบที่หัวพลังหรือยังไงเป็นเราอุปทานเองเราว่าวเองหรือเปล่ามันอ่อนยวบยากไปเหมือนกับตองกล้วยโดนไฟเผาอะภาษาเหนือว่าหยวบหยาบลงไปกล่องออกยอกไม่เหมือนกันนะหลวงพ่อจำเนียนเหมือนกับหมวกพอท่านจับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหมวกแล้วก็ไม่ได้สมาธิไม่ได้แล้วเวลาเรานั่งนานไปนานไปมันเป็นหมวกอยู่ทุกทีหลวงพ่อสิงห์วัดป่าไผ่เวลาท่านเป่าพวดมันทะลุเข้าไปข้างในมันเหมือนสว่านเจาะเอ้าทำไมอย่างเงี้ยหลวงปู่ท่านบอกบารมีครูบาอาจารย์ไม่เหมือนกันผมไปเรียนวิชาหมุนมาเนาะที่อุบลวิชาหมุนเป็นวิชาโมเมนะพี่นะโมเมสุดๆไปเลยมันว่าไงแล้วว่างก็ไม่ฝืนมันโมเมสุดๆแล้วมันม่วนนะม่วนมันแสดงให้เราหลายอย่างดูไปเมืองฝรั่งเอาฝรั่งไปหมุนดูที่ว่ามันศรัทธาเราไหมบอกว่าเชื่อหลวงพ่อไหมหลวงพ่อว่าไงก็ว่างั้นเอาลองหมุนให้ดูที่มันก็ได้จริงเหมือนกันคนที่ว่ามันศรัทธากันมันเลื่อมใสกันมันบางคนมันว่าแต่ปากนะแต่ถ้าว่าแต่ปากพอบอกท่านหมุนมันไม่หมุนเราจับเรารู้เลยไม่ใช่รู้ใจแล้วนะมันกระด้างมันรู้มันกระด้างมันฝืนข้างในแต่พอเรามือแตะหลังมันนิ่มไปหมดเลยไปเรี่ยวเลย
ามทำไมเชื่อหลวงพ่อบอกว่าอันเหตุผลมาถกกันเม็ดทีหลังตอนแรกว่าตามหลวงพ่อไปก่อนเคยไปเรียนกับพ่อครูท่านบอกว่ามันกันรถยนต์โบราณหรือเรียกคูโบต้าถ้ามันไม่หมุนมันติดเครื่องไม่ติดเอาแกนเหล็กเสียบก็แล้วหมุนเร่งขึ้นมาติดหมุนอีกตอนแรกช่วยมันก่อนพอเครื่องมันติดบึ้มไปเลยไฟที่ไหนไม่รู้ตามเรื่องของมันโยงไปถึงว่าเวลาเรากราบครูบาอาจารย์แล้วอันไม่ใช่อันนี้นะตัวผมเองเวลาผมกราบครูบาอาจารย์ท่านกราบที่เท้าท่านนึกว่าหัวเราถึงเท้าอย่างนั้นทุกทีถ้ากราบแบบถึงจิตถึงใจแบบนี้ว่าอายุวันนะสุขภละธรรมะ4ประการย่อมเกิดแก่เราครูบาอาจารย์ท่านเป็นไงเราไม่ประมาณท่านแต่ว่าตัวเราได้เลยธรรมะ4ประการได้อย่างหลวงพี่มาเข้าปริวาสเนี่ยอย่างบางทีพระหนุ่มๆอยู่ข้างบนบวชพรรษา2 พรรษาเราเป็นพระมหาเถระบางทีไม่รู้ใครเป็นใครนี่20-30 พรรษากราบอย่างสนิทใจไปเลยเรากราบพระวินัยของพระพุทธเจ้าเราไม่ใช่กราบคนกราบพระวินัยของพระองค์กราบให้ถึงจิตถึงใจไปเลยคารุกับบาตมาอยู่ได้ไงเนาะมันก็หลุดเพราะการกราบของเรานี่มนต์หันหน้าไปทางซ้ายมือเนอะอาจารย์ของอาจารย์เชื่ออีกทีหนึ่งได้ถวายท่านอาจารย์ก็ชื่อยาวอ่านมาได้ตาบานชื่ออาจารย์แต่อ่านชื่อสถานนี่ก็เนาะพ่อหลวงยนต์แม่หลวงพินคำรอไม้วิโรจน์นางจันทองสุริยากาศนายสุรศักดิ์ตาดัชนีนางธัญรัตน์วิโรจน์จันทกรนายทองเนตรนางศรีภัยใจกันทานายสว่างนางยุพินศิริลำปางพร้อมญาติพี่น้องทุกคนได้ถวายหน้าปณะครูบาอาจารย์อายุวันโนสุขังพลังปรารถนาได้สำเร็จทุกเมื่อเลยโดยสังขานุภาพเพราะเรามีครูบาอาจารย์มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตี 3 ตี 4กันมาถึงบัดเดียวเนี่ยยังไม่ยากแต่นะสถานเดี๋ยวยังอยากฟังเทศต่อกันอีกบุญบารมีครูบาอาจารย์สังขานุภาพเขาถวายทานแก่ท่านอุปถากอุปถัมภ์ปรารถนาเลยจิตอารมณ์แบบอิทธารมณ์ในโลกนี้มันมี2 อย่างอิทธารมณ์กับอนิทธารมณ์ฝ่ายอิทธารมณ์น่าพอใจก็มียศมีลาภมีความสุขมีสรรเสริญเป็นโลกธรรมฝ่ายน่าพอใจปรารถนาเลยขอได้ยศขอได้ลาภขอได้ความสุขขอได้สรรเสริญมั่งมีสีสุขลูกเต้าหลานเลนไปห้ามไปเฮียนที่ไหนคือเขาเรียนเก่งๆเจริญงอกงามไปบุญยิ่งขึ้นไปได้การได้งานดีๆเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวแผ่ไปถึงลูกถึงหลานปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์แผ่ไปหมดหรอกท่านเดียวฟานในโอวาซีท่านเดียวฟานบอกว่าปู่ย่าตายายทำบุญแผ่ไปถึงลูกถึงหลาน10 ตระกูลมันไม่ใช่ธรรมดาบุญกุศลแผ่ไปหมด7 เจนตระกูลเป็น9 เจนตระกูลเป็นนายเป็นแดนแสนกุล
ประโคนเป็นขนาดในปอนกำเมืองไว้อันอุทิศไปถึงบรรพบุรุษพวกเขาทั้งหลายโดยว่าเขาได้มาทำบุญกับครูบาอาจารย์วันนี้คนอยู่ก็มีความสุขคนไปก็มีความสุขแผ่บุญไปหมดเนอะอนุโมทนาบุญท่านอาจารย์เพิ่นถวายถุงเท้าไปครับแล้วก็เดี๋ยวให้พรท่านอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์ศาสตราจารย์สิริมังคโลเป็นพระมนัตตจาริกะที่มาเข้าปริวาสด้วยถวายถุงเท้า240คู่ถ้าใครยังไม่ได้ก็เดี๋ยวมาส่งมาอีกครับถ้าเข้าหนาวจะใช้ดีผมลองใส่ดูก่อนแล้วทดลองดูก่อนแล้วเนาะโอเคใช้ได้นิมนต์จันทร์อนุโมทนาบุญในศรัทธาทั้งหลายที่เขาได้รับเป็นเนื้อนาบุญจากญาติโยมที่เพิ่นมาทำบุญเขาก็เป็นเนื้อนาบุญศรัทธาได้ทำบุญด้วยก็เป็นบุญของศรัทธาด้วยนะ1 ใน 14ประเภทของบุญที่ห้องรับบุญศรัทธาอนุโมทนาบุญเด้อแม่จันทองเด้อลูกหลานทุกๆคนเสียงสดๆนะหลวงพี่ดังกระหึ่มเลยสัพพโรกาเวนิมนสิโตสัพพเวรมติจันโตสัพพโรโควันตรายโยสุขิเทคายนาสิเลสนิจจังโอดจัตตารโอธรรมาปะลังกลับพระเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังภคะวันตังสวากขาสุปฏิปันโนภะคะวะสังฆเลิกเนาะฟังเสียงระฆังเด้อเป้งก็ดีดพึ่งครับเดี๋ยวรอสัญญาณระฆังนะครับไปทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยฟังเสียงระฆังตอนนี้ก็ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อธงชัยอรุโนหรือว่าพระครูพิพัฒน์ธีรพรจะได้มาให้ถวายความรู้ให้ธรรมะแก่พระมนัตตจาริกะรวมทั้งพระปกตตาจารย์ด้วยนะครับที่เราฟังนี่ยังท่าน
พระครูสังฆรักษ์วีระท่านบอกว่ายังไม่เต็มที่นะขยับไว้ประมาณ 60%ออกมา 60% ยังเหลือ 40% ที่ยังไม่เต็มที่เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีการถ่ายทอดเสียงวิทยุด้วยนะครับแต่ว่าธรรมะหรือว่าความรู้บางครั้งเนี่ยถ้าพูดกับพระตรงๆเนี่ยกับพวกเราเองเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหารับกันได้แต่ว่ามันออกถ่ายทอดเสียงแล้วก็ออก YouTube ด้วยถ้าจะเอาให้มันสุดๆเนี่ยมันออกไปข้างนอกนะครับบางทีก็โยมก็บางทีพระเรานี่เรื่องขัดเกลากิเลสเนี่ยพูดถึงกึ๋นเลยว่างั้นเถอะเนาะถึงกึ๋นเลยเข้าใจถึงกึ๋นเลยให้มันลึกแต่ว่าถ้าโยมไปฟังลึกๆแล้วมันรู้สึกขัดใจโยมบ้างก็มีมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็มันต้องขยับไว้ด้วยอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากจะไปฟังให้เต็ม 100% ก็ไปที่วัดเก่าเจริญธรรมวันที่5 กุมภาถึง14 กุมภานะครับตอนนี้ก็หลวงพ่อธงชัยตอนนี้ก็มาได้แล้วครับมันนิมนต์มาค่อยๆมาครับเดี๋ยวมาถึงก็มาขึ้นเลยก็เหนื่อยอีกหลวงพ่อเหนื่อยต้องกราบนิมนต์ท่านก่อนให้มาพักสักครู่เลยมาสักครู่หนึ่งพักสักอย่างน้อยยัง5 นาที 10 นาทีฮะท่านได้พักอย่างแล้วใช้มาวัดมรสีเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสมเมธหลวงพ่อนิวัฒน์นิมนต์ครูบาอาจารย์พูดตรงๆว่าใช้เต็มที่เลย ให้คุ้มใช้ครูบาอาจารย์คุ้มเลยจะให้คุ้มเนาะนานๆโอ้ได้มากันทีได้ฟังกันทีก็ให้ปีหนึ่งครับเจอกันทีนึงเนี่ย2 ปีแล้วไม่เจอกันใช่ไหม2 ปีแล้วยังไม่ได้เจอเมื่อก่อนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียนศิลเศรษโถอาจารย์ใหญ่มาทุกปีครับแต่ช่วงนี้ท่านก็อายุมากแล้วอายุการพรรษาก็มากเกือบ90แล้วไปไหนก็ไม่ไหวลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะถ้าเกิดว่ารับนิมนต์ไปเฉพาะเนี่ยมาเฉพาะวัดม่อนฤาษีลูกศิษย์ที่อื่นก็ต้องจำเป็นได้ไปอีกไปก็เหนื่อยท่านอีกนะฉะนั้นก็เราก็รักษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราให้ท่านได้พักผ่อนอายุพรรษามากแล้วเป็นพระมหาเถระผู้อาวุโสมากก็ต้องให้ท่านพักผ่อนแต่ว่าเนี่ยที่เราได้ฟังนี่ก็ถอดแบบหลวงพ่อธงชัยอรุโนท่านก็ถอดแบบเกือบ 100% นะมาจากหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อจำเนียนพูดให้ถึงกับพระแล้วก็จากประสบการณ์บางทีที่เราได้ยินได้ฟังอยู่เรามาจากตำราเราท่องมาจากตำราผมเหมือนกันนะเราก็อ่านมาทั้งนั้นเรามาอ่านแล้วก็มาพูดให้พวกท่านหลายฟังแต่ว่าถ้าได้เห็นด้วยตัวเองประสบการณ์เจอกับตัวเองเนี่ยมันจะลึกซึ้งมากกว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับเหมือนเราจะพูดถึงเราอ่านหนังสือเราจะพูดถึงภูเก็ตก็ดีจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็ดีเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ตามเราอ่านเราดูในตำราเราไปอ่านแล้วมาเล่าให้ฟังมันไม่ลึกซึ้งไม่เข้าเหมือนที่เราไปเห็นเองเขาถึงว่าเดินทางหมื่นลี้เนี่ยอ่านหนังสือหมื่นเล่มเนี่ยยังแพ้เดินทางหมื่นลี้เนี่ยเดินทางไปเห็นด้วยตนเองเนี่ยถ้าทางเหนือว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10 มือคลำไม่เท่ามือขย่ำจับดูแล้วคลำแล้วก็ต้องจับเน้นดูเป็นยังไงเห็นไหม
เราเหมือนเราเคยได้ฟังนิทานเรื่องตาบอดคำช้างตาบอดคำช้าง คนตาบอดคนหนึ่งไปจับใส่อะไรจับใส่ขาก็บอกโอ้ช้างนี่มันเป็นตัวเป็นท่อนเหมือนโดนทรงกลมๆคนตาบอดคนหนึ่งก็ไปคำใส่หูเห็นไหมคำใส่หูช้างนี่มันตัวแบนๆแบนๆราบๆนะเป็นใบเหมือนใบกระด้งเห็นไหมเป็นใบบัวบางงั้นบางคนก็ไปจับใส่อะไรใส่งวงมันโอ้ช้างนี่มันตัวมันเป็นเหมือนงวงงอได้นิ่มๆเห็นไหมอีกบางคนก็ไปจับใส่หางเนี่ยโอ้แล้วไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ถ้าเรามองไปเห็นช้างทั้งตัวเราเล่าได้เลยเหมือนกันเราไปสถานที่ต่างๆพูดถึงวัดมอญสีโอ้นึกได้เลยนับหลับตาเห็นเลยเล่าเป็นเรื่องราวเลยถ้าไม่เคยไปหรือว่าไม่เคยไปหรือว่าไม่เคยเห็นฟังเขาเล่ามาอีกทีมันก็ไม่ลึกซึ้งเหมือนที่เราไปเห็นมาได้เจอเนาะมันเป็นอย่างนั้นตำรับตำราอะไรต่างๆก็ตามเราปริยัติเนี่ยเรียนเพื่อให้รู้เมื่อรู้แล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วก็เห็นผลเห็นผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นปฏิเวทเป็นปฏิเวทคือผลของการปฏิบัตินั่นเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำเองเพราะว่าทุนหมอวันก่อนผมได้ยินใครพูดว่าศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาไม่ใช่ศาสนาเทวนิยมไม่เทวนิยมเทวนิยมไม่นับถือเทวโลกนับถือเหตุถือผลถือการกระทำไม่ได้อ้อนวอนให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นการกระทำของเราเองเชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องกรรมการกระทำและผลแห่งกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็แล้วพุทธรูปมันมาจากไหนพุทธรูปมาจากไหนนะก็สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชท่านเป็นชาวกรีกเนี่ยมาครองอินเดียเป็นฝรั่งมาครองประเทศอินเดียมายึดประเทศอินเดียก็เคารพนับถือพุทธศาสนาก็เลยสร้างพุทธรูปขึ้นมาแต่ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ไปอ้อนวอนนะเราเป็นเรียนรูปเคารพเฉยๆแล้วนึกถึงให้เรานึกถึงเป็นพุทธานุสติแค่นั้นเองเนาะนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระวิสุทธิคุณปัญญาคุณและมหากรุณาธิคุณแค่นั้นเองนะแต่ว่าวันก่อนหลวงพ่อวัดป่าพึกเนาะท่านพูดถึงเรื่องไม่ใช่ศาสนาที่จะไปขออ้อนวอนขอนั่นขอนี่นะแต่ว่าถ้าเราอยากได้อะไรก็ต้องทำเองนะทำนั่นเป็นอย่างนั้นนะศาสนาพุทธเราถือมีเหตุมีผลนะเอาเหตุเอาผลนะเชื่อในกรรมเชื่อในวิบากกรรมเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อก็นิมนต์ได้นะครับหลวงพ่อพักผ่อนเดี๋ยวรอฟังสัญญาณระฆังท่านจะได้พักผ่อนหลวงพ่อพระโคพิพัฒน์ธีรพรวัดไตรมาสถิตอำเภอตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเนี่ยผมก็เมื่อก่อนท่านอยู่ที่วัดเก่าเจริญธรรมเนี่ยวัดเก่าที่ท่านอาจารย์พระครูสังฆลักษณ์วิระอยู่นี่แหละท่านก็ไปรักษาไปอยู่เป็นเจ้าวาดที่วัดไตรมาสถิตก็ตอนหลังก็ยกให้พระครูสังฆลักษณ์วิระฐานิสโลก็
ไปเป็นเจ้าสำนักอยู่ตรงนั้นแล้วก็ท่านก็ไปได้รับตำแหน่งเพราะครูสังฆรักษ์วิระก็ไปรับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดรักษาการเจ้าวาดที่มินนิโซตาเนี่ยวัดอโนกาธรรมารามเนี่ยอีกที่หนึ่งพวกเราก็จะได้อาศัยนะขยายไปอเมริกาเดี๋ยวให้ทำพาสปอร์ตทำวีซ่าแล้วไปอยู่ก็ให้ท่านออกใบนิมนต์ให้จะได้เดินทางไปได้พอเดินทางไม่ได้ก็ต้องไปจำพรรษาให้ท่านด้วยนะ ไปเที่ยวเฉยๆไม่ได้ท่านจะออกใบนิมนต์ระหว่างไปอเมริกาทำวีซ่านี่โอ้ยลำบากเหมือนกันยากผมก็อยากไปแต่ผมไม่เคยไปนะท่านก็บอกว่าไปทำพาสปอร์ตทำวีซ่าท่านจะให้ไปเที่ยวให้ไปอยู่จำพรรษาเนี่ยหลายรูปเนี่ยที่มาเนี่ยมาจากโลกาธรรมารามหลายรูปหลายองค์ด้วยกันแล้วก็มาจากอเมริกาก็ไปนี่ครับก็พวกเรานั่นนะครับที่ไปกันนะรู้จักกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสังฆรักษ์เวลาท่านว่าอะไรชมรมอีสานล้านนาอันดามันอะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยประมาทครูบาอาจารย์ที่เป็นองค์อายุมากๆเนาะเวลาท่านสวดมนต์น่ะท่านชอบผิดพระผิดมองท่านเลยเพราะเราหนุ่มๆเราจำแม่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้ตัวเองนะใครไม่แก่ไม่รู้นะบางทีจะไปลืมของอะไรอย่างบางอย่างเนี่ย3 เที่ยวเข้าไปมันนึกนี่เรามาเอาอะไรมาลืมเลยกลับไปอีกออกมาไปอีกขึ้นไปอีกถ้าอยู่เป็นตึกกุฏิหลายๆชั้นเนี่ยโอ้ผมไม่ขึ้นละใช้เนนไปเอาละลืมถ้าลืมบ่อยมันไปทีละอย่างความจำไปทีละอย่างเลยไหมสายตาหลวงพ่อเมื่อกี้เอาหนังสือให้ยังไปแล้วใส่แว่นตากันแล้วเมื่อก่อนเราสบายเดินทุดงสมัยหนุ่มๆเราเดินทุดงกันก็มีหลายครูบาอาจารย์กันที่พาเดินทุดงผมเห็นในเฟซในอะไรเดินทุดงถ้าเดินเดี่ยวก็หลวงตาบุญชื่นเขาดังเลยนะดังเลยอายุตั้ง70กว่าเกือบ80เดินแข็งแรงมาเป็นทหารเก่าหรือผมไม่แน่ใจเนี่ยพวกเรามันเป็นการฝึกการความอดทนเนาะผมว่าเมื่อก่อนก็เดินเหมือนกัน10-20 โลเท้าแตกก็ไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวโบกรถเลยโบกรถเลยแล้วไม่เอาแล้ว ทิ้งไม่จริงผมคนหล่อแหละไม่เอาชอบสบายแต่ก็ลองเหมือนกันลองมาหมดก็เคยอดข้าวเนาะเหมือนที่หลวงพ่อท่านพูดผมก็เคยอดผมอดได้อยู่ประมาณ15 วันแค่นั้นเอง15 วันประมาณตัวมันลอยเหมือนเราจะปลิวลมมาหน่อยจะปลิวแล้วไม่ไหวแต่ว่าตั้งอธิษฐานแค่นั้นพอกัน 15 วันพอจะไม่เอามากได้ตายเอาไม่แต่ว่าถ้าเราจะเอาจริงเราตายเป็นตายตายก็ตายเว้ยถ้าตั้งจิตนี้แสดงว่าโอ้โหคนนั้นนี่ตั้งมั่นสุดยอดเอาความตายว่าเลยจะตายก็ตายยอมตายหูหลังทัตตวาถวายเลยถ้าคนตั้งจิตอย่างนี้ตั้งสัจจะอย่างนี้เนี่ยสุดยอดแสดงว่าอินทรีย์แก่กล้าสัทธินทรีย์แก่กล้าศรัทธาวิริยินทรีย์ความเพียรแก่กล้าเพียรแน่นอนเราเนี่ยยังกลัวอยู่ยังกลัวตายบางทีก็ไม่เอาจริงผมรู้ตัวเองคนไม่ค่อยจริงเท่าไหร่รู้ตัวเองเอามาชอบแบบสบาย
ชอบสบายไปเข้าปริวาสปฏิบัติอย่างเงี้ยโอเคไม่ได้เอาทุดงควัตที่มันแน่นเนี่ยอยู่ต้นไม้เป็นวัดมั่งอะไรฉันนู่นเดียวเราก็ทุดงควัตของเราถ้าจะเอาแบบนั้นก็ดีก็ได้นะก็โอเคพุทธองค์ก็ท่านอนุญาตแต่ว่าจะเป็นไม่เป็นอัตตกิริมัฏฐานุโยคเกินไปที่ว่าอดที่พระพุทธเจ้าทุกบำเพ็ญทุกกรกิริยาเนี่ยนั่นก็เกินไปแต่ว่าทุดงควัตนี่คือเป็นมัชฌิมาแล้วมัชฌิมาปฏิปทาแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วไม่ได้เป็นอัตตะเราลองดูฝึกความอดทนฝึกจิตฝึกใจเสียงะระฆังแล้วนะครับนิมนต์ผมก็คุยค่าเวลาไปให้คุยเพื่อความคุ้นเคยกับพวกท่านครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างล่างบางทีเป็นครูบาอาจารย์เป็นมหาปท8พระครูทั้งนั้นเจ้าวาดเยอะแยะครับเมื่อรู้จักกันแล้วไปไหนเราจะได้ปริวาวิสาสาปารามายาตีความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละแต่ตอนนี้เรามาสวมหมวก2 ใบท่านสวมหมวกใบหนึ่งเป็นเป็นพระกัมมาลหะส่วนข้างบนนี่สมมุติเป็นพระปกตตาจารย์เรื่องสมมุติเราก็สมมุติอยู่เราไม่ได้ปริมัติปรมัตถ์ก็ส่วนปรมัตถ์สมมุติก็สมมุติเราจะมามั่วกันไม่ได้สมมุติบัญญัติกับปรมัตถ์บัญญัติเราสมมติกันพอออกแล้วก็เคารพเขานับถือกันเหมือนเดิมอภัยให้กันเราลูกพ่อแม่เดียวกันไม่มีอะไรหรอกมีธรรมะวินัยมีศีลเสมอกันมีทิฏฐิเสมอกันนับถือกันตามภาษาเหมือนเดิมเจอไหนก็เคารพนับถือกันนี่เอางี้ดีกว่าไม่ได้เป็นเอาจริงเอาจังเป็นศัตรูกันเจอไหนก็อาฆาตพยาบาทนะไม่ใช่ผมนี่ไม่ใช่ไม่โกรธนะ ผมก็โกรธอาฆาตแรงเหมือนกันแต่ว่าแป๊บเดียวพอรู้แล้วโกรธหายเลยทันที ไม่เคยคิดอาฆาตไม่เกิน1 วันไม่เกิน1 วันจะเกลียดใครจะโกรธใครที่ไม่เกิน1 วันประมาณนั้นวันเดียวหายนึกไปนึกมาโกรธทำไมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเป็นไฟเนาะราคะโทสะโมหะเป็นไฟโกรธคนอื่นแล้วเผาตัวเก่าหัวตัวเองเผาตัวเองพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนเราเอาอาหารให้คนอื่นไม่รับหรอกอาหารนั้นเป็นของใครเป็นของเราเป็นของเราเหมือนเดิมเข้าตัวเองเขาไม่รับเหมือนกันคนด่ามาเนี่ยคนว่าเรามาเราไม่รับก็เป็นของเขาเองเผาเขาเองไม่ได้เผาเราแต่ถ้าเราโกรธตอบเนี่ยพุทธเจ้าว่าคนโกรธตอบเนี่ยยังเกลียวกว่าคนที่โกรธหมายด่าหมายอันนี้พุทธเจ้าว่าเนาะว่าไม่ต้องไปโกรธนะนี่ผมก็เล่าถึงอดีตเนาะชอบของเก่าเล่าความหลังชมของเก่าเล่าความหลังกินของขมชมสาวสวยเนี่ยแก่แล้วเลยแก่แล้วนะชอบนะพระเก่าๆของเก่าๆเวลาเล่าก็เรื่องเล่าเก่าๆอติตานันวาพ่ออาจารย์นี่พ่อในวัดน้ำบดเนี่ยพอขึ้นไหนก็อติตานันวาคำว่ายะนปฏิกังเขอนาคตังอดีตก็ล่วงละไปแล้ว
อนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทถะวิปัสสติเราควรจะทำให้ปัจจุบันให้ดีอย่าไปพะวงถึงอะไรถึงอดีตอย่าไปพะวงถึงอนาคตเนาะอยู่ไปวันๆโอเคละ ให้รอดอยู่ให้รอดวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่าไม่แน่นะอย่านึกว่าพรุ่งนี้จะมีนะอาจจะไม่มีก็ได้สำหรับเราเนี่ยตายก่อนก็ได้มรณภาพแต่วันก่อนผมมาเวียนหัวผมก็นั่งอยู่หัวบันไดเลยไขว่าไม่คนที่กูรู้วันเกิดไม่รู้วันตายเว้ยไม่จริงวะเรารู้นะเราจะตาย พอกำหนดไปอย่างน้อยวะยังอวดท่าตัวเองนะยังอวดว่าไม่เป็นไรตายอย่างน้อยยังนั่งสมาธิไว้นั่งสมาธิกำหนดพุทโธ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 ในหัวทิ่มหลับเอาตื่นมาเฮ้ยมาตายไว้ยังไม่ตายแล้ววันนึกอยู่ตายยังไปห่วงอีกนะห่วงยังห่วงภาพพจน์อ่ะอย่างน้อยก็นั่งสมาธิตายแล้วว่าจะได้ดังกิเลสยังเยอะอยู่กิเลสยังห่างไกลพระอริยเจ้าเราเลยโอ้มัวไปอยู่ไหนเนี่ยเราบอกของเราอย่าไปประมาทสิ่งเล็กน้อยบุญกรรมก็ดีนะประมาทไม่ได้แล้วก็งูพิษเนี่ยประมาทไม่ได้ตัวเล็กก็ตายได้เหมือนกันไม่ขีดเนี่ยไม่ขีดก้านเดียวเลยนะเผาได้ทั้งเมืองนะแล้วก็พระหนุ่มเน้นน้อยบางทีเขาอาจจะเก่งกว่าพระบวชพรรษากิเลสไม่กลัวพรรษานะครับกิเลสไม่ได้กลัวพรรษาพระมีเหมือนกันหมดมันอยู่ที่ว่าใครจะมีมากมีน้อยเนาะพระราชาที่หนึ่งประมาทไม่ได้นะอำนาจราชภัยราชภัยราชโตวาโจระโตวาเนี่ยการสวดภาคเหนือเนี่ยความจริงน่าจะสวดพาสวดสักวันหนึ่งนะโอ้โหถ้าสวดเหนือเนี่ยผมได้เกือบหมดนะ10ตำนาน12ตำนานนะบทขัดเนี่ยแต่มาสังโยกเนี่ยผมไปไม่ถูกเหมือนกันนะเหมือนบทเอเตจันเยเนี่ยเอเตจันเยจะสัมพุทธะอเนกสัตตาโกตโยสัพเพพุทธะอัสสัมมาสัมมาสัพเพพุทธะไม่หิติกาสัพเพทัสสะทาอุเปตาเวสาลันเจหูปกตาเนี่ยผมว่าอย่างนี้ได้มาท่องเป็นทำนองมันเขาเรียกม้าย่ำไฟในทำนองเหนือเนี่ยแต่บางทีก็ทำวัจจากก็เหนือได้ทางเหนือก็ได้กลางก็ได้ทำวัจจากอาทิตย์อนัตจะกระสูตรนานๆนะไม่ได้ใช้ลืมเหมือนกันนะลืมเหมือนกันนะลืมบางทีพอถึงว่าไง3 วันว่างเว้นดนตรี7 วันว่างเล่นดนตรี3 วันนารีติจากก็ว่ากันเลยหนังสือเหมือนกันเลยถ้าไม่สวดไม่ได้ท่องบ่อยๆก็เป็นมลทินเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นลืมนะกุกกักอายุมากแล้วยิ่งไปใหญ่นะบางทีลืมลืมตอนนี้ก็นิมนต์นะครับรอหลวงพ่อธงชัยพระครูพิพัฒน์ธีรพรในวันนี้จะมาเจอเราพรุ่งนี้ท่านก็เดินทางแล้วนะเดินทางไปแล้วอยู่กับเราได้กี่วันตั้งแต่วันแรกๆมาอยู่ด้วยกันหลวงพ่อใช้จนคุ้มเลยหลวงพ่อนิวัฒน์ใช้ครูบาอาจารย์เอาให้คุ้มให้คุ้มเลยหลวงพ่อตอนสมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเรียนมาก็ท่านมาอยู่หลายวันนะครับโอ้ยท่านมาก็เทศจากเช้าเทศให้พระบ่ายพระเย็นพระเช้าเทศให้โยมอีกปลุกเสกโยมอีกปลุกเสกยันนะยันเก้าเราจะเนาะโอ้ยกว่าโยมจะได้กลับนู่น11 โมงปลุกเสกยัน9มีคนถามถึงว่าหลวงพ่อจำเนียนไม่มาท่านไหนชราภาพแล้วถ้ามานี่โอ้คนเต็มเลยมารับวัตถุมงคลหลวงพ่อแจกอันนี้พวกเราถึงเรื่องได้แดงหลวงพ่อผมก็พกไว้ตลอดพวกในย่ามตอนนั้นผมนั่งจากระยองนะ
มันมีเด็กเกิดใหม่อ่ะเด็กเกิดใหม่ร้องตลอดจากระยองจะมาถึงปราจีนบุรีตอนนั้นเอานครชัยมันไม่หยุดผมก็มันจะหยุดตอนนี้ก็ได้หลวงพ่อเลยนึกถึงประเด็นทุกคนหลวงพ่อช่วยด้วยเด็กมันร้องไม่หยุดเลยกลัวมันตายมันช็อกมันร้องตลอดเลยนึกถึงหลวงพ่อบอกแล้วก็บอกให้คนตีตั๋วมาให้ไปมัดให้หน่อยนะพอมัดไม่ถึง10 นาทีอ่ะเงียบกริบจากปราจีนบุรีอ่ะยันถึงเชียงใหม่เลยเงียบเลยโอ้ไม่ธรรมดาผมเชื่อจะเจอตัวเองเลยได้แดงหลวงพ่อแต่ผมก็ไปวัดทำเสือที่ไหนก็ไปขนไปขอไปกระจายเวลาเชื่อมามัดใช้มัดทางนี้เขาจะชอบเอารถมาให้เรามัดเนาะมัดรถมั่งเจิมรถมั่งเนี่ยผมไม่จะเจิมเอาได้หลวงพ่อนี่แหละนึกถึงหลวงพ่อสวดสิตามัญชรสักจบหนึ่งใช้ยันโตแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อแล้วก็มัดพวงมาลัยมั่งมัดรถมอเตอร์ไซค์มั่งแง่โอ้หาว่าเราขลังนะจริงบารมีหลวงพ่อเดี๋ยวรอหลวงพ่อสักแป๊บหนึ่งให้ท่านได้พักผ่อนพระครูวัดธีรพรนี้มนต์ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลยครับ ยกที่1หลวงพ่อบอกว่าไปคุยที่กุฏิเมื่อกี้มีพระหลายรูปไปส่งอารมณ์กรรมฐานเงี้ยสนทนากับท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์เห็นเหมือนกับพระหนุ่มเนนน้อยไปปรึกษาชื่นใจเนาะปิติม่วนท่านมาที่นี่ม่วนมีโยมบางคนมันก็ท่านอาจารย์พูดยังไงก็ตามได้หมดก่อนอนุโมทนากับหลวงพี่หลวงพ่อที่ไปปรึกษาต่ออารมณ์กรรมฐานกับท่านอาจารย์นิมนต์นั่งคุกเข่าครับมนต์กราบ1กราบ2กราบ3มนต์ท่านอาจารย์ครับฮัลโหล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีจงมีแก่เราผู้เพียรเพ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งตามสบายคำว่านั่งตามสบายเนี่ยคือนั่งให้มีศีล ทุกครั้งนะครับถ้าเราไปเดินถ้าเราไปดูในอริยมรรคมีองค์8ในมรรคเรียกว่าขึ้นปัญญาก่อนผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงจะรักษาศีลทำกายทำใจให้ปกติได้เมื่อผู้มีปัญญาทำกายทำใจของตนให้มีความสุขทำกายทำใจของตนให้เบาทำกายทำใจของตนให้ทุกข์ที่มีอยู่ในกายในใจระงับลงความสงบก็เกิดขึ้นจึงมีสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสติอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเมื่อขึ้นสัมมาสมาธิแล้วอาศัยปัญญานำพาศีลไปให้ถึงสมาธิเมื่อปัญญาศีลสมาธิรวมกันเป็นเหตุให้เกิดมรรค9ก็เรียกว่าญาณทัสสนังรู้เห็นธรรมตามความเป็นจริงรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็ศึกษาต่อไปด้วยทัศนะนั้นแต่ทัศนะนั้นจะไม่มีตัวไม่มีตนมันจะพัฒนาตัวมันเองด้วยความรู้และความเห็น
ในที่สุดก็จะรู้ความจริงว่าญาณที่เข้าไปรู้เข้าไปเห็นนั่นแหละก็อาศัยอาสวะคือเหตุปัจจัยอาศัยอาสวะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความรู้แล้วในที่สุดก็เกิดขยะก็คือเสื่อมที่ว่าอาสวะขยายานนะอาสวะขยายานอาสวะก็เหมือนกับอาสวะนี่ก็เปรียบเหมือนเทียนไส้เทียนและไฟแล้วก็คนที่ไปจุดไฟให้เทียนนั้นติดแล้วก็เกิดความร้อนแล้วก็เกิดแสงเกิดความสว่างแล้วในที่สุดญาณทัศนะคือตัวรู้ตัวเห็นนี่ก็จะเห็นว่าทั้งที่เห็นอยู่นี่แหละความเห็นก็จะเสื่อมอยู่ทุกขณะคือเรียกว่าขยะคือมันเสื่อมอยู่ทุกขณะทั้งที่เห็นทั้งที่รู้อยู่เนี่ยเหมือนกับเรามองอะไรเนี่ยทั้งที่รู้อยู่เนี่ยความรู้ก็จะเสื่อมลงทุกขณะตรงนั้นจนว่ามันดับไปเองนี่ก็เรียกว่าอาสวะขยายานอาสวะขยายานดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติถ้ายังไม่ต้องการหลุดพ้นนะมันจะไม่ไปถึงตรงนั้นนะแม้แต่ข้ามโคตรมันก็ไม่ค่อยข้ามหรอกอย่างดีก็ไปติดอยู่สังขารเวขายานเนี่ยมันจิตให้สงบว่างเฉยว่างโอ้ก็แค่นั้นแหละไม่เอาไปมากกว่านี้แหละแต่พอไปถึงตรงนั้นก็โอ้โหมันก็ผ่านมาหลายขั้นตอนนะผ่านตั้งแต่รูปนามรู้รูปนามตามความจริงไปตามญาณตามลำดับตามคัมภีร์ตามตำรามันก็ไปตามขั้นตอนแต่ลักษณะในญาณ16นั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละมันก็เป็นแค่เครื่องมือในการสร้างบารมีเราเห็นรู้เห็นญาณไปตามลำดับพอเห็นอย่างนั้นสุดแล้วต้องกลับมาฝึกใหม่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกก็เหมือนที่บอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติแล้วยังไม่เห็นอริยสัจจนว่าได้เห็นอริยสัจรู้อริยสัจว่านี่คืออริยสัจอริยสัจจะ4ประการรู้แล้วเห็นแล้วรู้แล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่ปฏิญาณตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอรู้เห็นแล้วลงมือปฏิบัติจนทั้งกายและจิตเข้าถึงอริยสัจตามความเป็นจริงกายและจิตเข้าถึงตามความเป็นจริงนะแต่ก็ยังไม่ปฏิญาณตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเข้าถึงแล้วละอริยสัจนั้นอีกทีหนึ่งไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายยึดถือว่าอริยสัจที่เป็นความจริงนั้นก็แค่สมมุติเท่านั้นเองจึงหลุดพ้นเนี่ยตอนนี้มรรค10ก็เกิดขึ้นญาณทัศนังวิมุตติญาณทัศนวิมุตติมรรค10เกิดขึ้นส่วนมากมรรค10เขาไม่เคยพูดแต่ที่มีก็พูดที่ฟังเห็นอยู่กับตำราก็หลวงพ่อพุทธทาสนอกนั้นจะพูดแค่มรรค8แต่ได้ถึงมรรค8แล้วก็ยกให้เขาเป็นอริยะนะส่วนมากดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ที่นี่ความปรารถนาการบำเพ็ญเพียรการสร้างบารมีแตกต่างกันไปนี่ก็ผมก็พูดสูงก่อนนะเพราะว่าต้องพูดสูงไว้ก่อนเพราะพระพุทธองค์ที่หลังจากได้ตรัสรู้แล้วมาพูดธรรมะชั้นสูงก่อนธรรมะที่เราสวดกันในวันนี้ธรรมจักรเนี่ยเป็นธรรมะชั้นสูงก่อน
แต่ว่าเฉพาะปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์เป็นผู้ธรรมะชั้นสูงเพราะปัญจวัคคีย์นี่เป็นผู้นี่มีบารมีแก่กล้ามีอินทรีย์แก่กล้าแล้วทั้ง5 คนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอัญญาโกณทัญญะเป็นผู้ปรารถนาสำเร็จก่อนอื่นใครเป็นสำเร็จคนแรกหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วเขาจะต้องเป็นองค์แรกเขามีความปรารถนาอย่างนั้น และเมื่อสำเร็จแล้วก็หายไปเลยเห็นไหมไม่ได้เอ่ยชื่อออกชื่อเลยไม่ได้เอ่ยไม่ออกไม่เคยออกเลยนะที่ออกชื่ออันนี้ก็ตอนเพียงแต่ว่าอัญญาติโกณทัญโยอันนี้คืออัญญาโกณทัญโยรู้แล้วเนาะรู้แล้วเนาะรู้แล้วเนาะแล้วอีก4 องค์เนี่ย3 องค์ก็ไม่ค่อยออกชื่ออะไรก็มามีพระอัสสชิก็ออกช่วงที่ไปถ่ายทอดให้กับพระสารีบุตรเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรแล้วก็หายไปเลยก็หายไปเลยหลังจากนั้นก็เป็นพระยศศักดิ์เมื่อก่อนท่านจะแสดงให้เห็นว่าในพระพุทธศาสนานี่นะครับมีหนทางที่สุดโต่งคืออัตตะแล้วก็กามโยคะแล้วก็ทางสายกลางถ้าไม่บอกสุดโต่ง2 ทางก่อนมันจะไม่รู้จักสายกลางแล้วทำไมจะต้องบอกสุดโต่ง2 ทางก่อนนะทำไมไม่รู้จักสุดโต่ง2 ทางเราจะไปพูดสายกลางไม่เข้าใจจึงต้องมีสุดโต่งทำกายทำใจให้สบายเกินไปนะคนไหนที่มานั่งสมาธิทำกายทำใจให้สบายเกินไปนั้นมันแปลว่ามันจะชักจะเลี้ยวไปข้างกามโยคะจัดที่ให้ดีสมัยก่อนผมอยู่ถ้ำเสือมันมีเก้าอี้นั่งสมาธิตอนแรกก็กองอย่างนี้ก่อนพอตอนหลังก็ต้องให้มันเอนลงไปหน่อยนึงแล้วก็ต้องมีอะไรรองที่หัวแล้วก็มีผ้ารองให้มันสบายขึ้นแล้วก็ในที่สุดก็ต้องใส่อะไรที่นั่งเบาะนั่งยังไม่พออีกต้องมีที่ยืดออกไปให้ตีนยืดออกไปแล้วก็ตั้งมันเข้าสมาธิง่ายเนี่ยนี่ไปทางสุดโต่งเขาเรียกว่ากามโยคะทำกายทำใจให้สบายไปคนไหนองค์ไหนก็กันเนี่ยที่มานั่งแล้วเนี่ยส่วนมากสังเกตนะที่ไปดีนะเนี่ยถ้าสบายเกินไปเนี่ยมันจะไปข้างหลับไปข้างขี้เกียจขี้ค้านอ่อนเหนื่อยเมื่อยล้านี่คือพวกกามโยคะทั้งนั้นเลยนะครับอีกส่วนผู้หนึ่งต่อไปอัตตะทำกายทำใจให้เป็นทุกข์ทำกายทำใจเป็นหลักลำบากไอ้นี่จะนั่งต้องขัดสมาธิเพชรต้องจัดเอาผ้าเหมือนของญี่ปุ่นเนี่ยไหมของเกาหลีเนี่ยเอาผ้ารัดแล้วเวลานั่งก็ต้องแทนที่จะให้สบายไม่ได้ต้องหน้านิ้วคิ้วกระหมวดนั่งกระดกกระดิกไม่ได้เป็นกิเลสอันนี้ พวกนี้คือทำกายทำใจให้ลำบากเดินก็จะต้องให้มากเข้าไว้ต้องให้คือให้เป็นทุกข์อย่างนั้นนักปฏิบัติจึงมี4 อย่างทุกขาปฏิปทาทันทาทุกขาปฏิปทาสุขาปฏิปทาทันทาครับเดี๋ยวมัน4 อย่างไหมที่เราสวดในหัสนัยสวดกินมันไม่รู้สักเท่าไหร่แล้วแต่ว่าไม่เคยเอามา พอสวดเสร็จแล้วก็ดูเท่าไหร่วะ มรรคผลนิพพานอยู่ที่ตรงนี้เอง เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่คือให้เข้าใจก่อนนะว่า
เบื้องต้นพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหนสุดโต่งหนทางสายกลางแล้วก็หนทางสายกลางพอเสร็จจากนั้นมาพูดถึงทานการให้ทานแล้วก็อานิสงส์ผลของการให้ทานการรักษาศีลผลของการรักษาศีลแล้วก็เทวดาและในที่สุดก็เพื่อโทษของกรรมคุณเนี่ยเรียกว่าย่อนลงมาอีกแล้วย่อนจากโน้นแล้วมีการให้ทานผลของทานเป็นยังไงมีการรักษาศีลผลของการรักษาศีลเป็นยังไงจะน้อยด้วยเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ให้พูดถึงอริยสัจคือโทษของกรรมคุณอันนี้ว่ากันเนี่ยพอถัดจากนั้นเนี่ยลองดูนะว่าพระพุทธพูดสูงก่อนนะแล้วค่อยลดลงมาพอถัดจากนั้นมาก็เป็นเรื่องหน้าที่สามีภรรยามีหน้าที่กันอย่างไรพ่อแม่กับลูกมีหน้าที่กันอย่างไรนะนายจ้างลูกจ้างมีหน้าที่กันอย่างไรเพื่อนมีหน้าที่อย่างไรเราเป็นมีหน้าที่อะไรกับสมณะชีพราหมณ์มีหน้าที่อะไรให้นะพูดเรื่องหน้าที่นี้ไปมันลองมาอีกแล้วลดลงมาอีกแล้วพอมาท้ายที่สุดก็การสร้างบารมีเห็นไหมครับในการสร้างบารมีเนี่ยมันจะมีหมดแล้วสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมอริยมรรคผลนิพพานมีครบหมดแล้วนี่มาอยู่ด้านหลังนะอย่างงั้นบางองค์บางท่านเนี่ยจะไปเอาจะให้เคร่งไงที่เคร่งทั้งหลายจะให้หลุดพ้นอย่างเดียวแต่สังเกตดูได้นะสำนักไหนที่ปฏิบัติหลุดพ้นครูบาอาจารย์ที่ต้องการให้หลุดพ้นจะไม่ค่อยมีพระอยู่หรอกอยู่แต่อาจารย์องค์เดียวหรือไม่นั่นก็สัก2-3 องค์ 4 องค์เท่านั้นเององค์ไหนที่ว่าเป็นเข้าข่ายอริยะหรือเป็นพระหันไปแล้วนะถ้ายิ่งไปชั้นอนาคามีไปแล้วเนี่ยเขาเบื่อแล้วนะแต่ถ้าเป็นพระโสดาบันอริยะชั้นโสดาบันนั้นยังมีความศรัทธายังต้องการที่จะศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะแต่ส่วนมากที่ตั้งเกตดูนะถ้าสร้างพระองค์ใหญ่ๆเจดีย์ใหญ่ๆสร้างวัดใหญ่ๆอยู่กันเป็นร้อยเป็นหลายร้อยแล้วมันส่วนมากโพธิสัตว์ทั้งนั้นเลยเพราะพระองค์บอกว่าคนที่จะไปมรรคผลนิพพานมันแค่เขา2 เขาเท่านั้นนะและไปเทียบกับขวัญวัวที่หน้าผากวัวหน้าผากควายมันมีแค่อยู่เดียวนั้นพวกที่ได้พวกที่เป็นพรหมหรือเป็นอะไรนะส่วนพวกที่เป็นเทวดาอะไรนะก็แค่หัวควายหัววัวนะไอ้ส่วนที่กลางก็อยู่ตามลำคอไอ้ที่ตกนรกนั่นคือขนวัวขนควายทั้งตัวคิดดูเทียบขนวัวขนควายกับเขามันมีแค่2 เขาเท่านั้นเนี่ยเหมือนกับที่เรามากันทั้งหมดเนี่ยคนที่จะปรารถนามรรคผลนิพพานจริงๆเนี่ยมันน้อยนักไม่ใช่ผมพูดพระองค์พูดมาอย่างนั้นและผมก็เชื่ออย่างนั้นด้วยแล้วสังเกตดูว่ายอดเจดีย์ที่มันสูงอ่ะมันมีแค่ทรายเม็ดเดียวนั่นแหละที่พอขึ้นไปแหลมไปหรือว่าไปที่ไหนที่สูงสุดของเจดีย์ที่ยอดเจดีย์มันเล็กที่สุดนั่นคือน้อยที่สุดนะแต่ที่ลดลงมานั่นก็คือตามบุญตามบารมีที่สร้างสมเหมือนที่ถ้ำเสือนะครับที่ถ้ำเสือที่องค์ใหญ่ที่สร้างยังไม่แล้วเสร็จเท่าแต่ตอกเสาเข็ม16 ล้านนะครับปีนั้นไตรลงค์เนี่ยไปอยู่ด้วยไหมไม่ได้อยู่เนี่ยไตรลงค์เป็นรัฐมนตรีอะไรไม่รู้ไปทอดกฐินให้ที่วัดถ้ำเสือนะ16 ล้านพอไตรลงค์ไปทอดกฐินให้ที่วัดถ้ำเสือได้16 ล้านตอกทำพิธีป
เปิดเลิกตอกเสาเข็มจมอยู่ในดิน16 ล้านยังไม่ขึ้นมาเป็นอะไรเลย16 ล้านจมเรียบอยู่ในดินเลยและที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเป็นตอหม้อแล้วก็เป็นคานอะไรขึ้นมาก็เลยขึ้นเป็นเสาขึ้นมาอีกขึ้นมาเป็นเสาแล้วก็ขึ้นกว่าจะขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปเห็นไหมพอยิ่งขึ้นสูงก็ยิ่งน้อยและสังเกตดูได้นะก็เรามาดูวิถีชีวิตความรู้สึกนึกคิดประจำวันของเราเนี่ยอบายภูมิ4นะมนุษย์1สวรรค์6พรหม20พรหมมีเยอะนะ20ชั้นเยอะสวรรค์6เยอะเราไม่ค่อยไปกันนะสังเกตดูนะไม่ค่อยไปเราจะไปเที่ยวเปิดประตูนรกอยู่บ่อยๆเปิดไปแหละเปิดไปดูเปิดประตูโอ้โหร้อนหูจี้ตาลายขี้โมโหขี้โทโสเคยพูดหมดกินมันเห็นไหมให้เปิดแล้วเปิดประตูปิดเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยเนี่ยนี่เปิดประตูเปรตแล้วนะเนี่ยหรือไม่นั้นก็เปรตเข้าสิงแล้ว เป็นมนุษย์สเปโตมนุษย์ที่เขาพูดเจ็ดสายมันมนุษย์นรโกที่โกรธที่โมโหไม่ได้หาเรื่องชวนตีชวนเตะชวนต่อยชวนไม่ได้มันร้อนหัวร้อนอยู่ด้วยมนุษย์สเปโตโลภอยากจะได้จะเอาอะไรเอาไปแล้วก็ไม่ใช่กินก็มันอีกเดียวเอาไปตั้งกองไว้นะจนมดเต็มหมดกลางกุฏิหมาก็ไปตามบ่อยนะแล้วมันตรงนี้เป็นเหตุจะไปโทษหมาโทษแมวก็ไม่ก็เราเอาไปตั้งอาหารไว้มันนึกว่าโอ้อาหารกูมาแล้วทีนี้พอมันไปกินแล้วไม่พอเดี๋ยวก็ไปหันตูดก็ทำเครื่องหมายเอาไว้เยี่ยวแมวเยี่ยวหมาก็ใส่หมอนใส่มุ้งใส่กรดแล้วโทษใครก็ลองไปตั้งอาหารให้มันเพราะกินไม่หมดอย่างนั้นเวลาถ้าฉันไม่หมดก็ให้ใส่ถุงแฝนต้นไม้ไว้นะเห็นไหมว่าวงจรคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเรียกว่างามเบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดและอย่าพูดเลยว่าพุทธศาสนาต้องปฏิบัติแกล้งคลัดแต่ต้องแกล้งคลัดเป็นมรรคเป็นผลอย่างนี้พุทธศาสนามันต้องมีทุกอย่างนะครับมันต้องมีทุกอย่างมันมีความงดงามในที่นี้แหละมีพระที่ตกนรกก็เยอะมีพระที่เป็นเปรตก็เยอะไม่ใช่ใครหรอกผมเองก็เหมือนกันบางทีโมโหโทโสก็เปิดประตูนรกนะพอโลภฉะนั้นเนี่ยเขาให้ไข่อะไรไข่ลวกองละถ้วยลงถ้วยเอาเป็นถ้วยเดียวเหมือนกันแต่ว่าเอาถ้วยอื่นมาใส่ก็ไม่รู้เป็นอย่างนั้นบ้างไหมมะนั่นก็แปลว่าพึงรู้ไว้เถิดว่าเราเป็นพระสเปโตแล้วอย่างผมก็บอกอย่างเงี้ยเวลาไปงานปริวาสนะผมว่าตักเลยตักให้เยอะๆไม่ต้องนึกถึงเพื่อนของมันมีน้อยใช่ไหมของมันน้อยที่องค์แรกๆมันเหลือองค์หลังๆเหลือแต่น้ำผมบอกตักไปเลยไม่ต้องเกรงใจตักไปเลยเยอะของไม่เยอะไม่ต้องว่าตักเยอะๆเลยไม่ต้องนึกถึงเพื่อนองค์ข้างหลังเหมือนพวกก็สะดุ้งเราไม่ห้ามนะตักเลยแต่เป็นการให้สติตักเลยตักเยอะๆหยิบเยอะๆเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะไม่ต้องกลัวหยิบไปเยอะๆเลยไม่ต้องนึกถึงพระองค์หลังที่สวนโมกหลวงพ่อพุทธทาสจะนั่งอยู่หลังเพื่อนให้ไปผมไปเนี่ยแกนั่งอยู่ข้างหลังเลยทีนี้
พระที่เวลาคนแจกอาหารมาเนี่ยก็ไม่กล้าเอากลัวไม่ถึงหลวงพ่อ ตอนที่ผมไปโอ้หลวงพ่อนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยแกนั่งอยู่หลังสุดเอาหลังเพื่อนทุกคนก็คำนวณก่อน มันจะไปถึงหลวงพ่อแต่ถ้าบางที่หลวงพ่อเอาก่อนหลวงพ่อเอานิดเดียวแต่พอเราพ้นหลวงพ่อไปนั้นปุ๊บปั๊บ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 องค์หลังไม่รู้ถึงไม่ถึงนะนี่คือการอุบายที่หลวงพ่อสอนครับพระพุทธทาสตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ผมไปร้อยอายุทุกปีแหละไปอดอาหารท่านทุกปีนะอันนี้กลับมานะพระเราบางครั้งก็เป็นพระนรโกบางครั้งก็เป็นเปโตบางครั้งก็เป็นอสุรโกนะมอกเม็กนะหลบซ่อนหลีกลี้หลบหลีกนะคอยดูบางทีองค์ที่เชี่ยวชองชำนาญเขาเรียกว่าปริวาสเข้าไปในกระดูกมันเองสมทานบอกวัดเรียบร้อยแล้วพออาจารย์กราบหายแล้วอสุรโกคือไม่มีตัวตนหายแล้วอสูรคือมันหายไปแล้วหรือไม่นั่นก็อะไรตอนนี้กำลังประชุมอยู่ คุยไม่ได้ไม่อยากให้เขารู้โทรศัพท์บางทีสีกาในอดีตโทรมา เดี๋ยวไว้คอยเสร็จก่อนนะจ๊ะ ไม่อยากให้เขารู้เนี่ยแล้วก็บางทีเนี่ยไอ้เล่นอะไรเล่นพระด้วยกันเนี่ยทั้งที่รู้ว่ามันเก๊เอานะเอาไปทั้งหมดเลยเนี่ยพอไปได้ถ้ามีทาง เห็นไหมเนี่ยคือไม่อยากให้เขารู้คือเรื่องมกไม่ปกปิดหลอกส่วนพระอสุรโกทีนี้พระเดรัจฉานโนพระเดรัจฉานโนนี่ก็คือไม่รู้ที่สูงที่ต่ำไม่รู้อาวุโสพันเตไม่รู้อันไหนควรไม่ควรอันไหนควรเงียบไม่เงียบมาประชุมหรือเขาพูดธรรมะเราจะช่วยก็ไม่รู้หรอกเหมือนบางทีขอโทษนะผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเหมือนบางทีเรากำลังแสดงธรรมเนี่ยหมามันก็ขับมันกัดกันเอาเองเขาก็บางทีไล่เข้ามานี่มันไม่รู้ว่าเขากำลังประชุมกันเขากำลังแสดงธรรมมันไม่รู้ที่สูงที่ต่ำนึกจะขี้ก็ขี้นึกจะเยี่ยวก็เยี่ยวนึกจะไม่ใช่อะไรมากหรอกแค่เข้าห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยดีดเคลียร์บุหรี่ทิ้งเอาไว้นะแถมเวลาจะไปไม่ราดด้วยแล้วยังทิ้งก้อนบุหรี่เอาไว้ด้วยนี่ขอโทษนะถ้าคนไหนทำอย่างนั้นนะมันใกล้ๆนะครับมันใกล้ใกล้นะมันใกล้นะเพราะไม่รู้ว่าควรจะรักษาทางความให้สะอาดอะไรนะที่สูงที่ต่ำที่อะไรเนี่ยเรามานี่คือเห็นไหมนี่มนุษย์พระภิกษุมนุษย์โสเป็นผู้มีศีลคอยสำรวมระวังส่วนมนุษย์เทโวมีหิริมีโอตตัปปะมีหิริโอตตัปปะชอบรักษาชอบทำบุญให้ทานชอบรักษาศีลชอบฝึกสมาธิภาวนาจะทำอะไรก็สะดุ้งกลัวและอายต่อบาปว่าทำอย่างนี้ไม่ได้อายต่อพระพุทธอายต่อพระธรรมอายต่อพระสงฆ์กลัวบาปกลัวอะไรเนี่ยนี่มนุษย์ภิกษุเทโวนะพระภิกษุเทโวส่วนภิกษุพรหมโมภิกษุที่เป็นพรหมจะชอบเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่เคยยุ่งไม่เคยไปสูงสิงไม่เคยอยู่ส่วนภิกษุอริโยไม่ต้องพูดแล้ว
ทีนี้เราก็มาถามตัวเองเรามาถามตัวเองเราเป็นภิกษุแบบไหนนะบางครั้งก็ไปนรกบางครั้งก็ไปเยี่ยมเปรตบางครั้งก็ไปเยี่ยมอสุรกายบางครั้งก็ไปคล้ายๆกับเดรัจฉานเหมือนหลวงพ่อจำเนียนบอกบางทีมันพูดมันบางทีมันก็หยาบไปนะอย่าพูดดีกว่า ก็หยาบไปนะบางทีเห็นไหมบางทีเวลาเอาไม่ให้หยาบก็แล้วกันบางทีแมวมันติดสัตว์มันเอาไหมเอา เราก็ดันร้องตามแมวไปด้วยตัวผู้มันจะร้องว่าเอาไหมเอาไหมตัวเมียบอกว่าไม่เอาไม่เอา ทีนี้พอเราได้ยินเราก็บอกว่าเอาตืด เห็นไหมตัวผู้ว่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมแหมเห็นไหมเวลามันติดสัตว์มันถึงเวลาที่มันจะต้องเผยเพราะสัตว์เนี่ยมันไม่มีอะไรครับมันกินขี้ปี้แล้วก็นอนนะธรรมชาติของสัตว์กินแล้วก็ขี้ปี้คือขยายพันธุ์แล้วก็นอนมนุษย์เราก็เหมือนกันนะถ้าคิดดูให้ดีคิดดูให้ดีคิดดูดีๆนะคิดดูดีๆว่าเราวันหนึ่งเรากินไหมแล้วเราขี้ไหมแล้วเราปี้ไหมนะที่คำว่าปี้เนี่ยถ้าเป็นพระเนี่ยปี้อะไรปี้หนังสือปี้โทรศัพท์มันนั่งปี้อยู่นี่มันปี้อยู่เหมือนกันนะโอ้โหพิมพ์ใช้ได้มวลสารก็พอดีแต่ว่าอายุไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็นอนนี่คือธรรมชาติของสัตว์เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะต้องพัฒนาเราจะทำอย่างไรเราได้ศึกษามาแล้วเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเราได้ฝึกแล้วก็มามองดูตัวเองมองดูตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตั้งแต่บวชมาเนี่ยตั้งแต่เราบวชมาจนถึงปัจจุบันวันนี้หลายปีนะหลายปีแล้วเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมที่เราเคยรักมากจนเร่าร้อนกระวนกระวายเป็นยังไงมันเบาลงไหมเราขี้งุดหงิดขี้รำคาญขี้เบื่อขี้แสงขี้โกรธเครียดแค้นอาฆาตไปจ้ะมันเบาลงไหมความลุ่มหลงอะไรต่างๆมันเบาลงไหมเราก็ดูตัวของเราเองเนี่ยเราดูของเราตัวเองว่าที่เราได้ศึกษามาแล้วเราศึกษาธรรมะแล้วเราปฏิบัติโดยเฉพาะองค์ไหนที่เคร่งใส่จีวรดำๆที่กลัวไม่รู้ว่าปฏิบัติเนี่ยต้องระวังหน่อยนะต้องระวังหน่อยไปได้นะองค์นั้นปฏิบัตินะปฏิบัตินะต้องระวังหน่อยต้องละเอียดละออมากเพราะพระปฏิบัติที่ต้องละเอียดนะแต่ก็แปลกนะพระปฏิบัติเนี่ยสายวัดป่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเพราะผมก็คลุกคลีอยู่กันมากเนี่ยใช้ของแพงกว่าพระที่อยู่วัดธรรมดามากพระวัดป่าเนี่ยถ้าแต่ขาบาทปัจจุบันนี่10,000 กว่านะบาทก็ต้องอย่างดีจีวรก็4,000 กว่าก็ต้องดีหมดเลยโทรศัพท์ก็ต้องอย่างดีกระติกน้ำก็ต้องอย่างดีดีไปหมดทุกอย่างอะใช่เนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้มีบุญก็รักษาศีลเขารักษาศีลก็เป็นโยมก็ไปถวายกันใช้แต่ของดีๆส่วนพระทาสีตาสาอยู่บ้านนอกไม่ค่อยมีอะไรกันเขาจะฉันจีวรลำบากอะไรก็ลำบากมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ไปดูเนอะพระที่เป็นพระสายกรรมฐานเขาศรัทธามากเขาชอบทำบุญเขาถือว่าเป็นผู้มีศีลรักษาศีลปฏิบัติอะไรแล้วเราเข้าไปดูให้เห็นจริงด้วยใจเราก็จะรู้ไปเถอะไอ้ที่ว่าที่ดังๆที่นั่นไปดูแล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยเห็นเลยไม่ต่างอะไรกันหรอกนะ
ไม่ต่างอะไรกันมาก แต่ถ้าดูข้างนอกก็สวยงามสวยงามข้างนอกดูข้างนอกสวยงามแต่ผมก็ไม่พูดอะไรหรอกเพราะเราไปเที่ยวกันสำนักต่างๆที่เขาว่าดีที่ว่าเคร่งที่ว่าอะไรต้องไปทุกอย่างแล้วนะไปมาจนหมดแล้วแต่ว่าเรื่องกิเลสเหมือนกันเรื่องกิเลสนี่เหมือนกันขี้เกียจขี้ข้านเหมือนกันง่วงเหานอนเหมือนกันแต่ก็ที่ดีอยู่อย่างเดียวผมชอบอยู่อย่างเดียวคือเขาต้องรักษากิจวัตรวัดต่างๆเนี่ยในพระวินัยเนี่ยมันจะขัดเกลาถ้าอยู่ได้นานๆแล้วไอ้วัดที่ข้อวัดเนี่ยไอ้ตัววัดเนี่ยมันจะทำอยู่บ่อยๆทำอยู่บ่อยๆทำอยู่บ่อยๆจนกลายเป็นความคิดเป็นปกติแล้วมันจะทำให้เกิดความสวยงามแต่ส่วนมากของเราที่อยู่ตามธรรมดาหรือของที่ไม่ค่อยเคร่งครัดอะไรเนี่ยมันขาดไอ้ตรงนี้ขาดวัดปฏิบัติเนี่ยขาดวัดปฏิบัตินะขาดวัดปฏิบัติไปที่พูดมาทั้งหมดก็คือให้ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าพูดอันสูงสุดก่อนแล้วก็ค่อยลดลงมาเป็นหน้าที่แล้วก็มาพูดเรื่องสร้างบารมีนะแล้วบางองค์ก็เรื่องเทพเทวดานะเรื่องผีเรื่องเทพเรื่องเทวดาเรื่องผีนี่ปฏิเสธเลยนะเฮ้ยงมงายนะครับแล้วไปดูในพระไตรปิฎกมันมีไหมเรื่องเทวดาพระพุทธเจ้าได้ตรัสพูดไว้บ้างไหมเรื่องยักษ์เรื่องรากศาสตร์เรื่องอะไรที่พระองค์สมัยเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องพญานาคเรื่องสัตว์นรกเรื่องเปรตเลยมันมีหมดแต่บางองค์เรียนมาแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าไม่เชื่อที่เราสวดสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูของเทวดาเนี่ยแล้วก็บอกแล้วทั้งที่เรียนแปลก็รู้เข้าใจด้วยแต่ไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ไม่เห็นที่เป็นของจริงก็บางทีก็ตีความหมายแปลว่าเป็นบุคลาธิฐานธรรมาธิฐานเข้าไปนู่นนะเขาก็ไปอย่างนั้นเลยผมยกตัวอย่างให้ฟังสมัยนั้นผมไปเข้าปริวาสที่วัดหาดทรายแก้วอาจารย์อะไรแล้วมหาอะไรแล้วที่อยู่วัดทรายแก้วที่สงขลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะแกบอกว่ามาไหว้พระพรหมได้โง่มาไหว้พระพรหมอยู่ได้โง่คนพระพรหมสีหน้าเนี่ยแกจะนอนได้ยังไงแกคิดว่าพระพรหมมันต้องนอนสีหน้ามันนอนไม่ได้ใช่ไหมสีหน้าถ้านอนแล้วมันก็ไปแกคิดว่าพระพรหมนอนเหมือนกับแกพระพรหมก็ไม่นอนหรอกเขานั่งสมาธิอยู่ตลอดเวลาแต่นี่ความเข้าใจแกว่าพระพรหมมันต้องนอนเหมือนกับแกผมว่านอนกับแกมันจะนอนได้ยังไงไปหาว่าเขาโง่แต่ตัวเองโง่ไม่คิดแต่ว่าคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ไปว่าพระพรหมทำสีหน้าแล้วพระพรหมแกจะนอนได้ยังไงวะแกยังเข้าใจว่าพระพรหมนอนเหมือนกับแกแต่พระพรหมไม่นอนพระพรหมก็เข้าสมาธิมีอะไรวิตกวิจารปิติสุขเอกตาตั้งแต่พรหมชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่หนึ่งไปแล้วเขาไม่ค่อยนอนเขาไม่นอนหรอกดังนั้นเราจะได้เห็นว่าวงจรคำสอนของพุทธศาสนาแล้วทีหลังเราจะยอมรับองค์ไหนนะเหมือนพระผมเดี๋ยวนี้ผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่ผมจะรังเกียจพระองค์ไหนที่บางทีไม่เข้าท่าไม่เข้าทางกินเหล้าเมายาเกะกะระละว่าผมรังเกียจผมไม่เข้าใกล้ไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่ถนัดเมื่อก่อนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเข้ากันได้หมดนะเพราะอะไรเพราะว่าเขากำลังศึกษาว่านรกมันมีจริงไหม
นรกมันมีจริงไหมอ้าวก็เหมือนคนเนี่ยคุณอยู่ดีๆอย่างเงี้ยคุณถ้าไม่ทดลองไม่ศึกษาเนี่ยคุณจะขอไปเข้าไปในคุกขอติดตารางโดยที่คุณไม่ติดเขาไม่ให้เข้าอย่างนั้นทำยังไงก็ต้องไปตีหัวต้องไปขโมยไปยึดอุปกรณ์พอทำผิดกฎหมายเดี๋ยวเขาพาไปเข้ามันต้องมีเหตุปัจจัยเขาจึงจะเข้าคนดีๆเข้าไม่ได้ยกเว้นแต่คนนิมนต์พระเข้าไปมนเทศไปโปรดเหมือนกับพระมาลัยไปโปรดสัตว์นรกนิมนต์พระไปเทศให้ฟังแล้วอยู่ดีๆประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นผมอ่านเจอคนแก่คนเฒ่าลูกหลานไม่สนใจแล้วบ้านก็แพงนะชอบติดตารางเพราะติดตารางมีพัดลมมีเตียงมีอาหารมีให้กินเป็นเวลามีเพื่อนถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ออกกำลังกายคือมันสบายหมดติดตารางบ้านก็ไม่ต้องเช่าเข้าก็ไม่ต้องซื้อนะแล้วสมบูรณ์หมดพอออกมาถึงลำบากไหนจะหากินก็ลำบากญาติก็ไม่มีคนก็ดูถูกนะอยู่บ้านก็หาเรื่องไปจอกจริงวิ่งแล้วไปทำอะไรให้เขาจับติดตารางชอบเข้าตารางเพราะอยู่ในตารางสบายกว่าอยู่ข้างนอกเหมือนบางองค์คนไหนที่ยังไม่เคยติดคุกติดตารางจะกลัวนะแต่ถ้าคนไหนเข้าใจแล้วโอ้โหมันเป็นมหาลัยเลยเพื่อนก็เยอะได้วิชาในตารางมากมายในตารางมีวิชามากมายนะสารพัดเลยทุกเรื่องเลยในตารางเข้าไปแล้วจะได้รู้วันนี้ก็เรียกว่าเหมือนสมเด็จพุทธจันโตแกไม่เคยกินเหล้าบวชตั้งแต่เน้นใช่ไหมเขาให้เทศเรื่องโทษสุราในตำรามก็บอกมันไม่รู้มันไม่ทราบซึ้งไหมก็พอเมาแล้วมันก็รู้ทันทีว่าโอ้โทษเป็นยังไงแล้วไปเทศมันก็มันเป็นประสบการณ์ของพูดแล้วมันก็จะคนที่ก็จะเข้าใจนะเขาเรียกต้องทดลองทุกอย่างนะสัตว์นรกพระโพธิสัตว์สมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ก็เคยไปศึกษามาแล้วขณะที่ตกนรกก็ยังมีสติศึกษามาแล้วทุกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานนะแม้แต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเป็นมาทุกสัตว์เล็กที่สุดก็คือเท่านกกระจาบนะโตที่สุดก็คือช้างที่จะใหญ่พระพุทธสัตว์ไม่เป็นไดโนเสาร์เด็ดขาดนะไม่มี ไม่เป็นไดโนเสาร์ครับเป็นแค่ช้างพญาจัดทันก็มีช้างหลายตัวนะที่พยากรณ์มันจะไปเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตนะครับแล้วสังเกตดูไม่แม้แต่มารในตัวที่ห้ามพระพุทธเจ้านั้นนะอันนั้นก็ได้รับพยากรณ์แล้วที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตแล้วไปเป็นวัวก็มีเป็นควายก็มีเป็นกวางก็มีเป็นสารพัดเลยในนั้นนะนี่คือความงดงามของพระศาสนาพระเราที่อยู่เนี่ยสามารถที่จะไปเป็นได้ทั้งนั้นเลยจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเหมือนพระเทวทัตเห็นไหมตอนนี้ก็อยู่ในอเวจีไม่เป็นพระในพุทธศาสนาเนี่ยแต่ว่าทำลายพระพุทธเจ้าวิบากกรรมสองแต่อานิสงส์สุดท้ายมีสติเห็นคุณของพระพุทธเจ้าถวายข่าวแต่ว่าตอนนั้นจะตายแล้วพอตายดับจิตปุ๊บต้องไปชดใช้อยู่อเวจีเนี่ยไม่เชื่อก็ลงไปดูดิลงไปดูก็จะได้เห็นได้เจอทั้งว่าชาติศัตรูหลังจากสิ้นพุทธศาสนาระหว่างพุทธันดรเนี่ยก็จะเพราะว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าสองที่จริงคือเฉพาะพระเทวทัตชาติจะเป็นพระปัจเจกแต่จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกมากมายเพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่มีในสมัยที่พระพุทธศาสนายังมีอยู่ยังปรากฏอยู่ต้องให้สิ้นพระพุทธศาสนาและระหว่าง
ระหว่างที่พุทธศาสนาพระศรีอริยเมตไตรจะตรัสรู้ขึ้นในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามากจำนวนมากในคัมภีร์ในตำราให้เราศึกษาเราก็ได้รู้แล้วแต่ผมก็อยากให้ท่านพูดถึงวันนี้ให้เข้าใจว่าไม่ใช่มีแต่เรื่องมรรคผลนิพพานอย่างเดียวบางองค์ก็ทำบุญให้ทานสร้างบารมีบางองค์สร้างบารมีด้วยการทำบุญให้ทานบางองค์สร้างบารมีด้วยการรักษาศีลบางองค์สร้างบารมีด้วยการศึกษาเรียนรู้ปัญญาบางองค์เนี่ยมันเป็นขั้นตอนของมันแต่ละองค์สร้างบารมีไปแต่ละองค์กว่าจะได้รับพุทธพยากรแม้ขณะรับพุทธพยากรแล้วเหมือนกับพุทธเจ้าสมัยเป็นสุเมธาดาบทเห็นไหมในพระพุทธเจ้าทีบังกรตอนนั้นถ้าตัดสินใจว่าหลุดพ้นก็หลุดพ้นแล้วแต่ไม่ไปไม่ไปถ้าตรงนั้นเป็นผู้มีอภิญญาห้าพอเดินอากาศทำอะไรได้หมดแล้วถ้าพระพุทธเจ้าไปทันทีหลุดพ้นไม่ไปไม่ข้ามโคตรไม่ข้ามโคตรของปุถุชนหลังจากพระเจ้าคนสิ้นอายุขัยแล้วยังเวียนว่ายตายเกิดอีกสี่อสงไขยกำไรมหากรัปคิดดูดิว่ามันสักเท่าไหร่แล้วเราจะให้พุทธสอนในเรื่องมรรคผลนิพพานจะให้พุทธศาสนาชาวพุทธมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ด้วยแต่ว่าพระมันคือไม่รู้จริงที่พูดออกมาอย่างนั้นถ้ารู้จริงไม่พูดอย่างนี้เด็ดขาดถ้ารู้จริงแล้วไม่พูดเด็ดขาดเหมือนว่าพุทธศาสนาเหมือนกับแก่นอย่างเงี้ยถามว่าแก่นของต้นไม้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันเกิดหลังเมล็ดนะมันเกิดหลังกระพี้นะหลังสักเก็ดหลังกระพี้มันเกิดหลังนะเป็นแก่นและถ้าสมมติว่าเป็นแก่นโดอย่างเงี้ยคือต้นไม้ส่วนมากเหมือนตายแล้วเหมือนกับต้นงิ้วดำอย่างเงี้ยพอมันตายแล้วเนี่ยมันจะล่อนหมดเหลือแต่แก่นสีดำนั้นแล้วถามว่ามันจะประกาศศาสนาได้ไหมคนที่จะไปประกาศศาสนาได้คือต้องเป็นต้นไม้ต้องมีครบหมดนะต้องมีเนี่ยต้องมีผิวมีเนื้อไม้มีสะเก็ดมีผิวแล้วก็มีแก่นแล้วก็มีใบแก่ใบแก่ใบอ่อนแล้วก็ผลิดอกออกผลและในที่สุดก็ต้องให้ผลออกมาจึงทำให้พุทธศาสนานั้นยั่งยืนต่อไปนะพอให้ผลอย่างนี้ยั่งยืนต่อไปแล้วผลนี้ต้นไม้ต้นเนี้ยพอหมดอายุมันก็แก่มันก็ตายเข้านิพพานไปแต่ไอ้ผลที่ประกาศพระศาสนาเหมือนกับพวกเราที่ศึกษาเรียนรู้สร้างมันก็ไปแต่เมล็ดต้นไม้เหมือนกับต้นข้าวนะเมื่อให้รวงแล้วหมดหน้าที่แล้วก็ต้องล้มละลายตายไปส่วนข้าวเปลือกซึ่งได้จากรวงเข้าไปเข้ายุ้งเข้าฉางนั่นนะการเวียนว่ายตายเกิดของวัฏฏะที่มันไปด้วยอาสวะกิเลสตัณหาทางไปถ้าข้าวนั้นไปตกในที่มีธาตุมีอุตุมีไออุ่นมีอาหารมีโอชะก็งอกขึ้นมาอีกแต่ถ้าข้าวนั้นไปในที่ไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่มีโอชะก็จะแห้งตายทำไมเวลาเข้าพรรษาแล้วเขาจึงจะถวายข้าวให้ถวายข้าวตอกมันก็เหมือนกับว่าหมัดใหญ่แห่งตัณหาแล้วไม่เกิดอีกต่อไปแล้วข้าวตอกแต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในชุ้งในฉางในยุ้งในฉางสามารถที่จะเอาไปปลูกให้ต้นข้าวขึ้นมาใหม่ได้ฉันใดก็ดีตัวของเราก็เหมือนกันตอนนี้เราก็ได้สืบทอดมาการเวียนว่ายตายเกิดนี่เหมือนกับว่าเราได้พาเอาพระพุทธศาสนามาอยู่ในจิต
พระธรรมคำสอนที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ทั้งหมดถ้าเราต้องการปรารถนาที่จะหลุดพ้นเราก็ปฏิบัติให้หลุดพ้นแต่ก่อนที่จะถึงหลุดพ้นตรงนั้นเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดคำสอนไว้กับให้ลูกกับหลานให้กัลยาณมิตรให้ได้รับที่ผมบอกว่าเขาต้องฝากพระศาสนาไว้กับทุกๆองค์เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับการถ่ายทอดถ้าท่านต้องการปรารถนา ขอโทษถ้าปรารถนาที่หลุดพ้นท่านก็ต้องตั้งหน้าตั้งปฏิบัติบารมีทั้ง30ประการแล้วในที่สุดก็ไปสุดอยู่ที่อุเบกขาปรมัตถ์นะแต่ถ้าท่านยังไม่ต้องการที่จะหลุดพ้นมันไม่ไปถึงอุเบกขามันไปแค่เมตตามันไปแค่เมตตาเท่านั้นไอ้เมตตามันจะทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปนะดังนั้นเราก็ต้องพยายามนะศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจฝึกหัดปฏิบัตินะเราชอบแบบไหนก็ทำไปนะแต่ถ้าเราอยากให้อยู่เย็นเป็นสุขต้องใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้อริยมรรคมีองค์8ใช้ปัญญาถ้าอยากให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะใช้ปัญญารักษาศีลทำกายทำใจให้ปกติไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้ปัญญาเลยครูบาอาจารย์หรือคัมภีร์ตำราว่าพระภิกษุต้องมีศีลอย่างนั้นเราปฏิบัติตามอันนี้รับรองว่ารักษาไม่ได้เพราะผู้ที่รักษาศีลต้องใช้ปัญญาถ้าไม่มีปัญญารักษาศีลไม่ได้เด็ดขาดนะถึงรักษาศีลได้แค่ก็จะคลุ้มคลั่งจะเครียดจะอยู่ไม่ได้จะต้องสึกขาลาเพศไปไม่ได้ก็เครียดเคร่งครัดมากไปจนเพี้ยนจนประสาทอยู่ไม่ได้แต่เมื่อใดมีปัญญาแล้วย่อมรักษากายรักษาวาจารักษาใจให้ปกติทำกายทำใจให้ปกติมีความสุขประคับประคองเลี้ยงชีวิตไว้อยู่ด้วยศีลอย่าทำความเพียรจะเน้นสมาธิไม่แต่เขาก็จะรักษาศีลประคับประคองชีวิตของสัมมณะก็จะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดหรือแม้แต่สึกขาลาเพศไปแล้วสึกขาลาเพศไปแล้วใช้ปัญญาประคับประคองรักษาแค่ศีลห้าที่จริงศีลห้าเนี่ยมันเป็นแม่ศีลศีลห้าเนี่ยหลวงปู่บุตรดาว่าถือศีลห้าก็ขี้เกียจจะบรรลุเลยเพราะมันเป็นแม่ศีลศีลห้าเนี่ยแต่ต้องพิจารณาให้ละเอียดแค่ศีลห้าเนี่ยพิจารณาให้ละเอียดไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นไม่ลักทรัพย์ของตนเองและของผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในของรักของใคร่ของตนเองและผู้อื่นไม่เท็จตัวเองไม่เท็จผู้อื่นไม่ประทุษร้ายสติของตนเองและของผู้อื่นนี่ศีลห้าเนี่ยแต่เราบางทีเราไม่ใส่ใจเลยเท่าแต่เอาโยมมาแล้วแต่ปานาติปาตาทินนากาเมมุสาสุราให้กับโยมไปแต่ว่าเราอะไม่ได้ศีลห้าแต่สำหรับผมนะขอข้อเดียวข้อที่1ถือศีลข้อ1ไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นเนี่ยถือศีลข้อเดียวไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นเมื่อเราไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นเราจะไปลักทรัพย์คนอื่นได้ไหมเราจะไปผิดผัวผิดเมียคนอื่นได้ไหมเราจะไปโกหกมดเท็จคนอื่นไหมเราจะไปประทุษร้ายสติคนอื่นไม่ได้ศีลข้อ5ข้อเดียวแต่บางองค์เขาบอกว่าศีลข้อสุราเขาบอกว่าแรงที่สุดถ้าพอเสียสุราแล้วพูดก็เท็จเรื่องว่าพึกผิดก็ได้ทุกเรื่องเลยนะเขาบอกว่านะแต่ผมข้อแรกเนี่ยไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นเนี่ยลองไปพิจารณาดูให้ดีไม่เบียดเบียนตนเองเลยผู้อื่นไม่ลักทรัพย์ของตนเองเลยผู้อื่นไอ้ทรัพย์ของตนเองมันคืออะไรไม่ประพฤติผิดในของรักของใคร่ของตนเองเลยของอะไรคือของรักของใคร่ของตนอะไรคือของรักของใคร่ของตนอะไรของรักของใคร่ของคนอื่นเมื่อเราไม่เท็จตัวเองไม่โกหกตัวเองไม่เท็จตัวเองแล้วเราจะไปโกหกไปเท็จคนอื่นได้ไหมเมื่อเราไม่ประทุษร้ายสติของตนเองเนี่ยแล้วเราจะไปประทุษร้ายสติของคนอื่นได้ไหมเห็นไหมแค่ศีลนะเนี่ยมันเป็น
โอ้โหแต่ว่าเรากลับไม่ใส่ใจไม่สนใจโอ้ไปปาริสิกสีสังฆาทิเศษสิบโอ้ยจนปวดหัวเพราะไอ้ศีล227มึงเพิ่งมามีทีหลังอ่ะเมื่อก่อนเขาไม่ใช่มีปาราชิกเพิ่งมีตอนอะไรพระสุทธินใช่ไหมเพิ่งมามีตอนหลังเมื่อก่อนไม่ใช่มีในโอวาทปาติโมกข์ก็ยังไม่ใช่มีนั่นนะถ้าเราเนี่ยถ้าคนไหนไม่บางทีถือศีลมันมากไปนะมากไปบางทีมันเครียดอันนู้นก็ไม่ได้อาบัติอันนี้ก็ไม่ได้อาบัติอันนู้นก็ไม่ได้เครียดทำไม่ได้เลย เพราะคิดว่าถ้าศีลวิบัติแล้วเนี่ยจะไปทำสมาธิไม่ได้ส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็พยายามทำความบริสุทธิ์ให้เกิดกับศีลมากเลยก็กลายเป็นฟุ้งซ่านพอกลายเป็นฟุ้งซ่านทำก็ไม่ได้แต่ถ้าเราไปวินิจฉัยไปวิจัยไปพิจารณาใคร่ครวญดูให้ดีเราไปดูก่อนที่พระพุทธเจ้าเหมือนในธรรมจักรก็ไม่ใช่พูดเรื่องวินัย227หรือเมื่อไหร่ให้เพียงแต่รู้สุดโต่ง2อย่างแล้วก็วัดชิมายเพียงแค่เท่านี้มันก็เป็นศีลแล้วทำกายทำใจให้ปกติทำยังไงให้กายให้ใจมีความสุขทำยังไงให้กายใจเบาทำยังไงให้ทุกข์ในกายในใจแล้วลองคิดดูดิถ้าเรานั่งแล้วมันมีความสุขกายมันเบาที่นั่งทุกข์ในการในใจแล้วเราจะไปผิดพระวินัยได้ยังไงไปผิดพระวินัยได้ยังไงแต่นี่มันไม่เข้าใจพอเราไม่เข้าใจพอเสร็จแล้วทำไม่ได้พอทำไม่ได้แล้วพอผิดพอไม่สบายใจไปนะสัพพตาปฏิโยโยมิสัพพตาปฏิโยโยมิสัพพตาปฏิโยโยมิสบายแล้วนะสบายแล้วเมื่อคืนกินมาม่ามาสัพพตาปฏิโยโยมิสัพพตาตัวเนี้ยพอข้ามมาเอาอีกแล้วนึกอีกแล้วทีนี้ถ้านอนกับเพื่อนก็ดูก่อนว่าเพื่อนหลับไหมแล้วก็ทำเป็นละโมลุกขึ้นไปไม่เปิดไฟบอกทำแล้วผมละเมอละเมอคือไม่ต้มมาม่าดึกไม่รู้มีบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมเคยนะผมเคยสมัยก่อนมันอยากไม่อายหรอกผิดก็คือผิดต้องรับผิดเราต้องยอมรับผู้ใดทำผิดยอมรับผิดพระพุทธองค์บอกว่าสามารถแก้ไขได้แต่ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเนี่ยเป็นผานเป็นคนผานนะครับเมื่อเราทำผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเรายอมรับผิดขอขมาลาโทษนะถ้าไปที่วัดอะไรที่เกาะอะไรมหาวันนะพระพุทธบิดาเจ้าขาลูกขอขมาลาโทษพระพุทธบิดาจงโปรดงดโทษทั้งปวงเนี่ยเราจะขอขมาลาโทษต่อพระพุทธต่อพระธรรมพระสงฆ์แล้วในสุดก็พระแม่มงกฎเจ้าขาลูกขอขมาลาโทษไม่ถูกอะไรก็จะมีที่วัดเกาะมงกฎโอ้ท่านสร้างบารมีผมไปเห็นแล้วโอ้โหพระสู้ไม่ได้ว่าแม่มงกฎเป็นผู้หญิงก็จริงโอ้โหวัดสร้างใหญ่โตผมทีแรกจะไปจำพรรษาที่นั่นนะแต่ไปถึงเห็นแล้วมันไม่ค่อยมีพระแล้วเราก็ลำบากไปอยู่แล้วก็ลำบากก็เลยไปจำพรรษาที่จะไปจำพรรษาที่กึ่งกะเวียตอนนั้นอาจารย์ยันตราไม่อยู่แล้วไปที่กึ่งกะเวียพอไปอยู่ที่กึ่งกะเวียดันเสือกพรรษาอายุมากกว่าเพื่อนอีกเอายุ่งเลยทีนี้มีกัน2 พวกหนึ่งก็บอกว่า ถ้าผู้ใดพระภิกษุไหนก็แล้วแต่ที่จะมาจำพรรษาคือต้องมาก่อน1 เดือนก่อนเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษาแต่เราไปยังเหลืออีก15 วันแล้วแต่เราเป็นอาวุโสกว่าเพื่อนมากกว่าเพื่อนเลยพระที่จำพรรษาอีกพวกหนึ่งว่าได้อีกพวกหนึ่งก็ไม่ได้แล้วคืนนั้นก็นิมนต์ให้ผมบรรยายธรรมผมก็พูดไปตามของผมเนี่ยผมพูดไปสักพักนกเอี้ยงมาจากไหนไม่รู้
จารย์ยันตรา นกเอี้ยงมาร้องอาจารย์ยันตรา อาจารย์ยันตราผมว่าอะไรวะเราพูดแต่ว่ามันมาร้องว่าเป็นอาจารย์ยันตราอาจารย์ยันตราอ๋อเรามันคนใต้พอพูดแล้วสำเนียงมันคล้ายกับท่านพอคล้ายกับท่านนกเอี้ยงมันนึกว่าอยู่เราแล้วพอโยมพอพระแบ่งกันสองฝ่ายผมว่าอย่าอยู่ดีกว่ามีปัญหาถ้าเรามาอยู่เราไม่อยู่พระเขาสามัคคีกันดีแต่พอเรามาอยู่อีกพวกหนึ่งว่าให้อยู่อีกพวกหนึ่งไปอยู่มันขัดแย้งกันก็เลยมันจะไปอยู่ลิเจียเข้าไปดูสถานที่แล้วไม่น่าอยู่ก็เลยไปกองหม่องทะไปอยู่ในป่า6 รูปสมัยนั้นไปอยู่รบกันทั้งพรรษาเลยเนี่ยจึงขอร้องนะองค์ไหนที่วัดไหนก็ตามอย่าไปอยู่6 องค์เด็ดขาดนะมันเป็นฉับพักขีครับ ถ้าอยู่6 องค์ก็ต้องหาลูกเนรหรือหาโยมอะไรมาเป็นเพื่อนไว้ทั้งกองอยู่มาแล้วก็อยู่5เดินธุดงค์ก็เหมือนกันนะครับถ้าเดินธุดงค์เดินธุดงค์ก็ให้ไปกับหมู่เยอะๆก่อนนะองค์ไหนที่ไม่เคยเดินนะไปกับหมู่เยอะๆก่อนแล้วก็ลดจำนวนลงมานะลดจำนวนลงมาให้เหลือ5อย่าเอา6นะเอา6ไม่ได้มันพอยกมือกันถ้ายกกัน3 คนมันไม่ ฝ่ายนี้ก็3 คนไม่ได้อีกแม่มันจะขัดกันนะให้7ไป7 องค์หรือ9 องค์ก็ได้อย่าไปคู่เวลาเอาจะไปทางนี้ดีไหมหรือจะไปทางนี้ยกมือกันดีกว่าเขาเรียกว่าโหวตนะถ้าไปยกเท่ากันอ้าวไปไม่ถูกแล้วทีนี้คุณจะไปทางนี้ไปเลยทางนั้นอันนี้ก็ แยกกันนี่ถ้าไป5-7 องค์มันจะมีฝ่ายหนึ่งเยอะฝ่ายหนึ่งน้อยกว่าถ้าไป5 องค์ถ้ายก2อะไรมันจะยกให้เท่ากันไม่ได้มันต้องข้างน้อยกันก็ให้ไปข้างมาก2 องค์ก็ห้ามไปถ้าไป3 องค์ได้ถ้าอย่างนั้นลองตัดสินที่เอาไปไหนหรือมันนั้นก็ไปองค์เดียวแต่ว่าไป5 องค์ก่อนนะไปหมู่มากแล้วก็ไป7 องค์9 องค์5 องค์เสร็จก็เหลือ3ถ้าไป3แล้วเป็นยังไงความรู้สึกไหมถ้าไป1 เดียวเนี่ยมันจะได้อะไรดีมากนะแต่ไม่ใช่เดินเดินบางทีว่าวันนี้จะต้องให้ไปถึงตรงนั้นมันไม่ใช่การเดินธุดงค์จริงๆมันเป็นการเดินปลดปล่อยเป็นเดินปลดปล่อยมันเริ่มต้นเลยว่าตัวเราอยู่ตรงเนี้ยสงบปลอดโปร่งโล่งเบาสบายแล้วพอเราก้มลงหยิบสัมภาระหยิบย่ามขึ้นมาก็ให้รู้ให้เห็นเลยว่าเนี่ยเราภาระขึ้นมาไหวเอากรดขึ้นมาเอาน้ำขึ้นมาเอาไม้เท้าแล้วก็เดิน15 วันแรกก็จะคิดแต่จะกลับวัดอย่างเดียวเท้าก็แตกตีนก็เปื่อยเจ็บก็เจ็บเมื่อยก็เมื่อยร้อนก็ร้อนแล้วก็จะบ่นว่านี่กูเดินมาทำไมเนาะกูเดินมาทำไมเนาะกูเดินมาทำไมเนาะอยู่ที่วัดสบายแล้วเวลาปฏิบัติเยอะแยะแล้วทำไมกูไม่ปฏิบัติเนาะแล้วกูเปล่าเนี่ยแล้วองค์ใหม่ๆที่ไม่เคยเดินเนี่ยเอาไปหมดครับโทรศัพท์แผงโซล่าร์เซลล์ทานควายจ่ายแล้วสมัยก่อนรุ่นผมกระติกน้ำต้อง5 แกลลอนเดิน เกือบตายพอไปได้ครึ่งหนึ่งไปวัดไหนก็แจกแล้วองค์ที่เดินชำนาญเขาไม่มีอะไรมากผ้าบริขารอะไรเหลือน้อยมากดูหลวงตาบุญชื่นมีตลกบาทลูกก็ไม่มีอะไรเดินดุ๊กอันนั้นท่านเดินจนว่าท่านได้สมาธิเดินแล้วมีความสุขเข้าไปพักที่วัดผมคืนหนึ่งเดินมาจากภูเก็ตโยมมาถวายน้ำเป็นรถ10 ล้อเลยบอกโอ้ดีหลวงพ่อถามว่าหลวงพ่อพรรษาเท่าไรแล้วพรรษา8อายุเท่าไร
72กราบผมเสร็จแล้วนิมนต์ครับนิมนต์ตามสบายคนก็คือแห่กันไปผมให้ท่านพักเรียบร้อยพอรุ่งเช้าแกก็ไปทิ้งน้ำไว้แต่หมดพอหลวงพ่อไปผมก็ประกาศโยมนี่น้อมหลวงพ่อแกเสกไว้แล้วมาขนไปเลย โอ้ขนกันอีลุงตรงนังวัด กินแล้วรวยกินแล้วรวยกินแล้วรวยเหมือนหลวงพ่อคูณข้อหัวรวยกูให้มึงรวยกูให้มึงรวยแต่ว่ามึงจะทำให้รวยมันเรื่องของมึงแต่กูได้ให้มึงรวย กูให้มึงเป็นนายกกูให้มึงเป็นนายกนะข้อหัวกูให้มึงเป็นนายกคนอื่นให้ไม่ให้มึงแต่กูให้มึงเป็น เห็นไหมพ่อฉลาดขนาดไหนแล้วเขามาว่าเขาไม่ได้เป็นนะอ้าวก็คนอื่นไม่ให้อ่ะแต่กูให้มันเป็นอ่ะ คนอื่นไม่ให้ก็เรื่องของคนอื่นนี่ไม่เกี่ยวกับกูยังไงก็เราก็เหมือนกันนะกูให้มึงรวยกูให้มึงรวยกูให้มึงรวยหรือมึงจะรวยไม่รวยมึงก็ต้องไปทำเอาเองดังนั้นการศึกษาธรรมการปฏิบัติเราต้องศึกษาให้ครบก่อนพอศึกษาให้ครบก่อนเรียบร้อยเข้าใจในเรื่องวงจรของศาสนาเข้าใจเรื่องและอย่างขอถวายนะถ้าคนไหนถ้าศึกษาวินัยผมอยากให้ไปศึกษาในต้นบัญญัติในแต่ละข้อแล้วดูเจตนาว่าที่พระองค์ทรงบัญญัติในวินัยแต่ละข้อนี้เนี่ยมันมีเจตนาแบบไหนแล้วจะทำให้ท่านไม่ฟุ้งซ่านไปดูเจตนาว่าที่ได้บัญญัตินี้มันเพราะอะไรนะแล้วในที่สุดในวินัยแต่ละข้อเนี่ยต้องมาประยุกต์ให้เข้ากับมหาสมัยในปัจจุบันเนี่ยผมว่าถ้ามาถึงปัจจุบันนี้ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ผ่านผมว่าไม่ได้227หรอกผมว่าอย่างน้อยต้อง722อ่ะ ถ้ามาถึงปัจจุบันนี้นะถ้าพระพุทธองค์ยังมีชีวิตอยู่นะผมว่าต้องบัญญัติอีกมากเลยนะ แล้วมันก็กำลังจะเข้าไปสู่ยุคในสมัยก่อนอีกนะเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาหลายเรื่องรองเท้าเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยนะพัฒนาเรื่อยจีวรก็เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยบริขารก็พัฒนาขึ้นเรื่อยนะทุกเรื่องเลยนะขาบุงขาบาดอะไรมันพัฒนาเหมือนกับสมัยอดีตเลยนะครับแต่มันยังมีอยู่อย่างเดียวที่ว่าพวกเรายังไม่เท่าคือไม่ได้สร้างกุฏิเพื่อจับก้นโยม ผมนั่งนึกพิจารณาดูว่าพระเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาว่าดูสื่อแล้วมันว่าพระเราเดี๋ยวนี้มันไม่น่าศรัทธาเลื่อมใสมันคนไม่ใครไหว้สังเกตดูไหมว่าพระเราสมัยนี้แค่นั้นเขาเจอพระเดินบางทีไม่หลีกเลยนะมาบึ้งพระต้องหลีกให้อ่ะแล้วไม่ไหว้ด้วยนะเดินมากลองดึงเราหลีกให้ท่านนู่นไปยกมือไหว้กำนันหรือนักเลงเจ้าพ่ออะไรนู่นโอ้ก็พระไม่ไหว้เลยอ่ะแปลว่ามันจะโทษโยมหรือว่าโทษพระก่อนก็ไปพิจารณาเองว่าบางทีเราก็ไม่ได้ประพฤติตัวตนให้เป็นที่น่ากราบไหว้บูชาเราไม่ได้ประพฤติตัวของตนแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็เจอมาหลายทีแล้วบางทีเราไปเนี่ยโยมไม่ได้ใส่ใจสัญญาแต่พอสมาสวมาหรือแต่นายกเทศบาลหรือเป็นข้าราชการไหว้หัวคู่เชิญนะเราไปเดี๋ยวยืนหันเรียนขวางอยู่แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับผมรับได้ผมก็คิดว่ามันเป็นวิบากกรรมของเราเวลาพระผู้อื่นมาที่วัดเราไม่ให้เสนาอาสนะไม่ต้อนรับเขาเป็นกรรมของกูถ้าเรามีบุญนะครับไปที่ไหนคนก็จะบริการเรามีบุญจะมีทุกอย่างถ้าสังเกตดูไปบางวัดเนี่ยวัดใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยแต่ผมไม่บอกคนนะผมไม่ใส่รองเท้าแต่ไปนั้นแบกกรดสะพายบาตรเข้าไปพอไปเข้าไปถึงเฮ้ยท่าน
มานี่พระนะมานี่ที่นี่ไม่ได้นะแบกบาตรถือกลัดไม่ใส่รองเท้ามันไม่ได้ที่นี่ไม่ได้คุณไปที่อื่นไปพักที่อื่นเลยวัดหลวงด้วยนะโอ้อันนี้จังทุกขังอนัตตาโอ้เราผิดแล้วที่เรามาเป็นพระปฏิบัติเคร่งครัดไม่ใส่รองเท้าถึงบาตรก่อนเขาไม่ให้พักไม่ให้พักกลับไปอย่างนั้นแต่พอผมขับรถเบนซ์ไปนะโอ้ท่านมาจากไหนโอ้เปิดประตูห้องแอร์ให้อยู่เลยโอ้ยนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วแล้ววัดยิ่งใหญ่ยิ่งรวยนะมันเขากลัวว่าเราไปทำให้เสียชื่อเสียงเขาเพราะมันก็มีเหมือนกันนะบางองค์เนี่ยพอไปถึงเคร่งเป็นพระธุดงค์ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปตั้งแผ่ประหลัดขิกขายพระอยู่มันก็เสียภาพพจน์ของเขาก็กลัวนะมันก็จะไปโทษท่านก็ไม่ได้หรือบางทีมาขอพักนะรุ่งเช้าพระหายเป็นแถวเลยโทรให้ลูกติดมาขนมันก็มีหลายอย่างหลายแบบนะได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีไปทางใต้อ่ะมาไปเป็นพระธุดงค์มันนะเดินมาถึงก็มาบิณฑบาตอาตมาทำบาตรหายขอบิณฑบาตเดี๋ยวไปซื้อบาตรให้ไม่เอา จะเอาตังค์ บางทีบอกว่าจะกลับวัดแต่ไม่มีตังค์กลับวัดเดี๋ยวท่านลงนี่เดี๋ยวจะกลับจังหวัดอะไรเดี๋ยวไปซื้อตั๋วให้ไม่เอาอย่าเอาตังค์ไปซื้อตั๋วเองเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปกันเป็นกลุ่มไปพักเมื่อก่อนนี่มาจากอะไรเขมรเนี่ยมาจากเขมรเยอะนะหวังว่าพระเขมรแต่แถวนี้ไม่มีนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นตอนหลังพอเจอกันนะพอไปอยู่ที่ป่าช้าโยมก็ศรัทธาของไปหายก็ดูดวงนะเนี่ยดวงไม่ดีต้องมาสะเดาะเคราะห์นะพรุ่งนี้เอาไก่มา2 ตัวแล้วขาวมาขวด1ต่าง1,500เดี๋ยวจะทำพิธีให้มาตอน6 โมงเย็นนะเพราะว่าขลังจะได้เชิญ โยมก็ตกใจบางทีกลัวก็ตายคนมาไปหาพระที่นู่นเขาทักมาเนี่ยมาหาผมบอกว่าต้องไปค่าครูต้องไปทำอย่างนั้นบอกโอ้ยไม่ต้องไปทำแล้วมันเป็นแค่อย่างเนี้ยพระเราที่มันเสื่อมถ้าเดินทุดงค์จะไปขอตังค์มันไม่ใช่ไปขอตังค์มันไม่ใช่วันนั้นผมมาเนี่ยจะมาที่ม่อนฤาษีเนี่ยมันทบพระที่ทางภูเขาอะไรที่คดเคี้ยวตรงนั้นนะที่โบกรถ โบกเนี่ยแล้วก็เอาขวดเปล่ามาโยมไปมากับผมด้วยขวดเปล่าขอน้ำเอาน้ำลงไปให้ขอตังค์ ขอตังค์พอขอตังค์เนี่ยผมว่าโยมมานะไม่ใช่แล้วไม่ใช่พระแล้วให้แต่น้ำเนี่ยมันเป็นน่าเกลียดอย่างเงี้ยมันแล้วก็เราอย่าทำถ้าเราเดินธุดงค์เราไปเดินธุดงค์นั่นเนี่ยอย่ายกเว้นให้เขามาให้เองแล้วเขาอย่าไปขอนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านเดินกันเองหรือว่าเดินมันให้พยายามไปพักปัจฉาดีที่สุดไปพักปัจฉาดีที่สุดไปพักวัดบางทีก็ไม่ได้วัดบางแห่งก็ไม่อนุเคราะห์ลำบากแล้วให้ไปพักปัจฉาเอาที่พูดเรื่องวงจรทำคำสอนแล้วทีนี้มาพูดเรื่องการประพฤติปฏิบัติผมก็จะพูดอยู่บ่อยนะว่าพระพุทธเจ้าพูดที่ไม่เถียงกัน
แล้วก็เข้ากันได้ก็คือโพธิปักษ์37ประการนะถ้าเราพูดเรื่องสติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อินทธิบาท4พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคองค์8พระพุทธเจ้าพูดอย่างไรพระอาสีติสาวกเอตัคคะก็พูดอย่างนั้นแม้แต่มหาเถระเถราจารย์หรือครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆก็พูดเหมือนกันครับไม่เถียงกันในสติปัฏฐาน4ในสติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เนี่ยและเราลองมาเนี่ยอันนี้คือย่นลงมาเหลือแค่กำมือเดียวแล้วก็ศึกษาและทำไมพระองค์จะต้องขึ้นสติปัฏฐาน4ก่อนทำไมพระองค์ต้องขึ้นสติปัฏฐาน4ก่อนต้องขึ้นสติก่อนทำไมเราจะต้องทำความศึกษาเรื่องสตินี้ให้เข้าใจก่อนต้องทำความศึกษาเข้าใจเรื่องสติให้รู้จักรู้จริงรู้แจ้งรู้จบในเรื่องสติก่อนแล้วจึงเอาสติมาศึกษากาย6บัพพะเอาศึกษากาย6บัพพะมาเอาสติมาศึกษาเวทนา9บัพพะเอาสติมาศึกษาจิต16บัพพะแล้วก็มาศึกษาฐานธรรมก็รวมอยู่ในโพธิปักษ์3ประการนี่แหละนี่ถ้าเราเข้าใจในแต่ละบทหมดแล้วใน37ประการเนี่ยเอาข้อหนึ่งข้อใดโดยใช้อริยสัจถึงหมดเลยครับศึกษาสติตัวเดียวก็จะรู้เรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมศึกษาแต่กายอย่างเดียวก็จะเข้าใจเรื่องสติเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมศึกษาแต่เวทนาอย่างเดียวก็จะเข้าใจเรื่องกายเรื่องสติเรื่องจิตเรื่องธรรมศึกษาแต่จิตอย่างเดียวก็จะเข้าใจหมดแล้วก็จะเข้าใจเรื่องสัมมัปปทาน4เข้าใจเรื่องอิทธิบาท4เข้าใจเรื่องสติสัมโพชฌงค์เข้าใจเรื่องอริยมรรคมีองค์8ในแต่ละอย่างแต่ละข้อเนี่ยสติปัฏฐาน4เนี่ยถ้าเราศึกษาให้เข้าใจโดยใช้หลักอริยสัจทะลุหมดเลยครับเพราะว่าสติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4โพชฌงค์7อริยมรรคองค์8รวมกันเป็นหนึ่งเดียวไปหยิบเอาตรงไหนตัวไหนเข้าได้หมดเลยเข้าได้หมดเลยถึงหมดเลยในตัวของเรามีรูปในตัวของเรามีเวทนาในตัวของเรามีสัญญาในตัวของเรามีสังขารในตัวเรามีอะไรเราจะไปศึกษารูปก่อนก็ได้ศึกษาเวทนาก็ได้ศึกษาสัญญาก็ได้ศึกษาสังขารก็ได้ศึกษาวิญญาณได้แล้วมันก็เข้าถึงกันหมดนะครับแต่ต้องใช้หลักอริยสัจรูปเป็นสิ่งที่กำหนดรู้เหตุให้เกิดรูปเป็นสิ่งที่กำหนดละความดับแห่งรูปเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งปฏิบัติอย่างไรถึงที่สุดดับไม่เหลือแห่งรูปลองเอาไปใช้ดูเดี๋ยวเอาได้ดีนะเดี๋ยวหงายหลังหัวฟาดพื้นเลยแหละไม่ได้นั่งรถนั่นนะหัวปึ้งเดือดร้อนเจ้าวัดเราถ้าท่านต้องการอย่างเงี้ยท่านเอาหลักอริยสัจมาใช้นี่จะมากลับมาฐานกายถ้าเราเข้าใจในเรื่องสติแล้วแต่ว่าเสียดายเราไม่ได้ทำความศึกษาเข้าใจเพียงแต่นักธรรมตีว่าสติคือความระลึกได้อย่างเดียวระลึกแล้วไม่ได้ศึกษาละเอียดว่ามันเป็นยังไงมันจึงจะเกิดแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้สตินี่มีตัวมีตนเมตตาคือไม่ให้สติเสื่อมเห็นไหมนี่คือธรรมชาติของเดรัจฉานมันไม่รู้ว่าควรไม่ควรเห่าเห็นไหมมันไม่รู้แล้วก็พิจารณาให้ลึกลงไปว่านั้นมันเป็นวิบากกรรมของเราเพราะว่าเมื่อก่อนเขาแสดงธรรมพูดโวกวักโวยวายหมามันจึงมาเป็น
อกุศลกรรมวิบากพอเราตั้งใจจะฟังธรรมหายไปเนี่ยอย่างนั้นเวลาเกิดอะไรไม่ดีกับเราแล้วก็ให้ย้อนกลับเหมือนกับเวลาผมกวาดขยะที่วัดนะผมกวาดถึงเวลาถึงผมไปกวาดแล้วก็ดูที่ว่าพระลูกวัดมาช่วยกวาดด้วยมันนั่งดิกตีนแล้วก็ดูโทรศัพท์เฉยแปลกจริงๆเลยนะเนี่ยเพราะเราเคยทำกับหลวงพ่อจำเนียนไว้อย่างนั้นหลวงพ่อไปถูห้องน้ำไปทำอะไรแกทำไหมนะเรามองเห็นว่าเจ๊ไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่คิดอะไรเลยพอเรามาเป็นเจ้าอาวาสเองลูกวัดมันก็ไม่ใส่ใจเหมือนกันเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยถ้าเราเคยทำอะไรเคยบอกอะไรของลูกวัดมันไม่ได้เราก็โดนสมัยนั้นผมต่อท่อหลวงพ่อบอกต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะไม่ทำตามทำตามเราแต่แกไม่บอกว่าถ้าทำแล้วมันจะเสียพอไม่ทำตามแกมันเสียครับเอาแล้วพอเสียแล้วเป็นยังไงต้องมาทำตามที่หลวงพ่อสั่งแต่มันเสียของเสียเงินเสียเวลาเสียทางไปแล้วแต่หลวงพ่อไม่บ่นนะครับเพราะอะไรเพราะเป็นอาจารย์ต้องใช้ประสบการณ์ยอมเสียของเสียเวลาเพื่อให้ลูกศิษย์ได้รู้ว่าทำอย่างนั้นมันไม่ถูกบางสิ่งบางอย่างนะเราจะอย่าไปกลัวว่ามันทำผิดเราใช้มันแล้วบอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นมันไม่ทำตามเรามันจะทำตามที่มันคิดได้ไม่หมดให้มันทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันจะต้องเจ๊งมันต้องพังแล้วมันจะต้องเสียตังค์แน่นอนก็ให้มันทำพอมันทำได้พอมันทำพังนะมันนึกได้ตอนนี้หลวงพ่อบอกแล้วเราไม่ทำตามเนี่ยมันจะได้ตรงเนี้ยแต่เมื่อนั้นเราต้องเสียตังค์เสียเวลาเสียของต้องเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้บางองค์ไม่ได้บอกกูบอกแล้วไม่ใช่หรือฮะไล่เลยหรือไม่นั่นให้เสียแล้วต่อไปไม่อยู่กับเรานานๆแล้วเนี่ยดังนั้นต้องมีทั้งพระเดชพระคุณนะครับเวลาต้องใช้ให้ถูกแล้วมันก็จะได้บางผลเพราะบางรูปบางองค์ลูกศิษย์ของเราเนี่ยถ้าใช้แต่พระคุณไม่ได้มันอ่อนแอมันเอาแต่ใจมันแต่พอใช้พระเดชบ้างมันจะเป็นระเบียบระบบแต่ก็ไม่ต้องใช้เวลานานยังเหลืออีก20 นาทีนะว่าเอากลับมาฝึกจิตฝึกใจดีกว่าอันนี้พูดสัพเพเหระแล้วผมพูดสัพเพที่ให้เห็นวงกว้างๆกว่าตอนนี้มาภาคปฏิบัติดีกว่านะภาคปฏิบัติเนี่ยก็เริ่มในอานาปานสติมันทำง่ายดีคู่ขาเข้ามาคู่ขาไม่ต้องเอาขาขวาทับขาซ้ายนะอย่าให้สะบงกดหัวแม่เท้านะครับให้หัวแม่เท้าที่เราคู่กับมันเป็นอิสระแล้วก็ทรงตัวขึ้นทรงตัวขึ้นอย่างนี้ครับทรงตัวขึ้นแล้วมือนี่สำคัญนะครับถ้าทำอย่างนี้มันจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะถ้าทำแบบนี้มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาทั้งตัวถ้าทำอย่างนี้มันจะมีความรู้สึกอยู่ข้างล่างแต่ถ้าทำอย่างนี้มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาข้างบนไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาจากฝ่ามือเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่ถ้าทำอย่างนี้ความรู้สึกของเรามันจะลงไปอยู่ข้างล่างแต่ถ้าทำอย่างนี้จะมีความรู้สึกขึ้นมาทั้งตัวพอขึ้นมาทั้งตัวเสร็จแล้วก็ลองตั้งกายให้ตรงจมูกกงกระสะดือหูกงกระไหล่แล้วทีนี้ก็จัดกระดูกคอไม่กลงเนี่ยต้องเก็บคางเข้ามานิดนึงนะจะให้คอกลงถ้าเราไม่เก็บคางเราไม่เห็นด้วยแต่ไปดูข้างมันแล้วเราถ้าพอคอคดเนี่ยหลังจะงอทันทีนี่จะให้เก็บคางเข้ามานิดนึงนะ
เก็บคางเข้ามานิดหนึ่งให้หน้าอกตึงไหลผึ่งยกไหลขึ้นนิดหนึ่งหน้าอกแล้วก็เก็บก้นเก็บเป็นไหมเก็บก้นหดก้นขึ้นมาหดก้นแล้วมันจะไม่ร้อนก้นแต่ที่เราร้อนก้นเนี่ยเพราะเรานั่งหดไอ้กระดูกเชิงกรานเนี่ยมันจะไปรับก้นแต่ถ้าเราไม่หดมันไปดันพอไปดันแล้วมันก็จะร้อนก้นพอเราหดก้นขึ้นมันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเข้าไปรับตะโพกของเรามันจะรับมารับแต่ทีนี้มันต้องมาดูไอ้ท้องน้อยกระดูกเชิงกรานจะหายเจ็บเอวผ่อนคลายภายในท้องน้อยที่ผมบอกผ่อนคลายภายในท้องน้อยรอบสะดือตะโพกและบั้นเอวถ้าเรานั่งแล้วอย่าให้จุกอย่าเสียดอย่าให้แสบอย่าให้ตื้อตึงอย่าให้เป็นบันดึกอย่าให้เป็นเถาอย่าให้เป็นดานอยู่ในท้องน้อยทำยังไงให้ในท้องน้อยมันโปร่งโล่งเบาถ้าท้องน้อยโปร่งโล่งเบาที่กระเบนแบบที่ตะโพกหลังเนี่ยมันจะรู้ไม่เจ็บเอวแล้วก็ทำเอวให้มันร่อนเอาไว้โยกเอาไว้ก็ถ่ายรูปหรือเปล่าพอเราโยกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับนี่คือช่วงล่างทีนี้พอช่วงกลางเราก็เอ็ดออกแล้วก็ยกไหล่ซ้ายยกไหล่ขวากรับแต่วิธีที่ทำให้ง่ายคือต้องเกร็งแล้วผ่อนคลายแล้วต้องเกร็งกล้ามเนื้อพอเกร็งแล้วมันจะไปขยับขยายพอขยับผ่อนคลายต้องคลายที่บริเวณลิ้นปี่ภายในลิ้นปี่หัวไหล่หัวบาทแผ่นหลังภายในลิ้นปี่แผ่นหลังหัวไหล่หัวบาทเราต้องผ่อนคลายมันให้มีความรู้สึกว่าเวลาเราหายใจเข้าไปแล้วมันเต็มไม่มีตรงไหนที่มันตื้อตึงติดขัดเลยในตัวที่เขาบอกว่าเลือดลมวิ่งทั่วสารพางกายในสำนวนจีนน่ะถ้าผ่านจุดเป็นจุดตายเขาเรียกว่าร่างกายมันจะวิ่งทั่วสารพางกายแล้วในสมองอันนี้เอาช่วงนี้ก่อนถ้าเราคลายที่หน้าอกลิ้นปี่ไอ้ที่ตรงนี้มันจะเลื่อนกรึบที่กระดูกหน้ากระดูกซี่โครงแผ่นกระดูกซี่โครงหน้าอกมันจะเลื่อนดังกรึบหายปวดหลังทันทีหายปวดหลังทันทีนะครับทีนี้อีกวิธีหนึ่งถ้าคนไหนปวดหลังนะครับให้อ้าปากเงยขึ้นให้คอนี่สุดเลยอ้าปากและเอาลิ้นกระดกเพดานนะแล้วอยู่อย่างนั้นอ่ะปล่อยให้น้ำลายเต็มปากพอน้ำลายเต็มปากแล้วก็กลืนลงไม่สกปรกนะน้ำลายตัวเนี้ยเขาเรียกเป็นหยาดน้ำทิพย์ค่อยๆกลืนลงปล่อยให้มันเต็มปากก่อนนะครับโดยเฉพาะพวกขี้เมาขี้เหล้าทั้งหลายน้ำลายจะเยอะไว้ให้นานนะครับให้นานพอน้ำลายจะบากแล้วก็ค่อยกลืนลงพอกลืนลงเอาจิตเอาสติตามไปนะครับเดี๋ยวพอน้ำลายมันลงไปเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเลื่อนแล้วก็เรียกว่าเปิดประตูฟ้าดินนี่เป็นเคล็ดลับของคนจีนนะพอเรากลืนลงไปเนี่ยพอกลืนไอ้ตรงนี้จะเลื่อนทางกรึบหายปวดหลังทันทีนี่ผมทดลองมาแล้วจึงเอามาพูดให้ฟังแล้วทำแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็หาอะไรที่ดัดหลังเอาที่เป็นไม้เก้าอี้อะไรหนาๆดัดลงไปแล้วก็บิดเดี๋ยวพอเลื่อนกรึบหายปวดหลังไม่ต้องให้คนอื่นบิดหรือถ้าเราทำเองไม่ได้ก็ให้นอนฟ้ามลงเอาหมอนรองหน้าอกนอนฟ้ามให้คนอื่นมา
มานวดเอายาหม่องทาแล้วก็กดที่เหมือนที่เขากดอ่ะกวบหายปวดเหมือนกันนะทีนี้คอจากตรงนี้แล้วทีนี้ก็มาที่คอที่ส่วนมากสังเกตดูเราไม่ค่อยนึกถึงแล้วเราไม่ค่อยทำให้ลมเต็มคอเราต้องทำความรู้สึกว่าเวลาเราหายใจเนี่ยลมมันต้องเต็มหน้าออกแผ่นหลังลมเนี่ยต้องเต็มหมดนะที่ไม่เต็มเพราะอะไรเพราะเราไม่ค่อยบริหารซี่โครงไม่ค่อยออกกำลังกายให้ซี่โครงใช่ไหมใครเคยบริหารร่างกายให้ซี่โครงบ้างไม่มีบริหารอย่างนี้ฮะซี่โครงไหมฮะบริหารซี่โครงทำไมบริหารแบบอันนี้ผมไปได้มาเห็นพวกเด็กเกาหลีเด็กเกาหลีเขาฝึกเขามีครูเขาฝึกนะทำให้ปอดแข็งแรงแล้วที่คนเขาจะให้ท่องเป็นภาษาเรือให้ทุกคนไม่สิ้นสุดให้ไม่จบเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมันจะทำให้ที่โครงเคลื่อนไหวนะทำให้ที่โครงเคลื่อนไหวแล้วเราไม่เคยบริหารที่โครงที่โครงนี่เราจะต้องบริหารนะเหมือนนักมวยเราต้องเคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้พังผืดที่มันเกาะข้างที่โครงที่หน้าออกเป็นพังผืดอยู่ข้างหลังเนี่ยที่ไม่เชื่อแล้วแต่ละองค์เป็นแผ่นแข็งซีกหนึ่งอย่างน้อยถ้าคนไหนถนัดขวาที่ขวาจะเป็นมากกว่าเพื่อนและเราไม่เคยเคลียร์ไม่เคยคลายนั่งพับไปก็จะเจ็บหลังนี่เราต้องเคลียร์หมดเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเราปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงร่างกายของเราก่อนปรับปรุงของเราให้โปร่งโล่งเบาให้นุ่มนวลให้ละมุนละไมควรแก่กันเพื่อที่จะหยั่งสมาธิลงก็ต้องปรับนี่คือการสมาทานศีลนะครับทำให้กายมีความสุขทำให้กายเบาจิตเบานี่เรียกว่าสมาทานแล้วพอเราทำอย่างเนี้ยหายปวดหัวเข่าหายปวดน่องหายปวดเอวปวดแล้วมันโปร่งโล่งเบาสบายทุกในกายสงบแล้วนั่งสมาธิเวลานั่งสมาธิกันอย่าให้มือออกไปอยู่อย่างนี้ให้เข้ามาหามือเนี่ยมันจะพอดีตรงนี้ต้องหนีบนะแล้วก็มันจะเข้ามาพอดีหัวแม่มือชนกันก็ได้หัวแม่มือชนนิ้วชี้ก็ได้แต่ผมชอบนั่งแบบนี้นิ้วกลางชนนิ้วกลางนิ้วกลางชนนิ้วกลางหรือบางคนก็จะนั่งอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องไม่ร้อนก้นต้องไม่ปวดหัวเข่าต้องรับผิดชอบหมดไม่ให้หนักซ้ายไม่ให้หนักขวาไม่ให้หนักหน้าไม่หนักหลังพอจัดอย่างนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ยให้ลมเนี่ยมันเต็มสวงอกมาถึงคอแล้วในที่สุดให้ลมมันเต็มคอขึ้นมาที่คางให้ลมมันแต่ว่าบางคนมันขึ้นไม่ได้เพราะคอมันแข็งพังผืดมันเกาะที่เส้นคอมันต้องมีความรู้สึกว่าคอของเราเหมือนกับเรามองลงไปในบ่อเราจะต้องเห็นรอบหมดลมมันจะต้องเต็มคอพอลมเต็มคอแล้วทีนี้ให้ลมเต็มศีรษะส่วนมากเราไม่ค่อยนึกถึงว่าให้ลมหายใจแล้วให้ลมเต็มศีรษะทำหัวศีรษะของเราให้เหมือนกับลูกโป่งแล้วทำให้ลมหายใจของเราเข้าไปเต็มแล้วเราไปทำดูแล้วจะเกิดโปร่งโล่งเบาสบายนี่เป็นกายคตาสตินี่เป็นการสมาทานศีลเรียกว่าสัมมากัมมันโตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้เลือดลมระบบกายวิ่งทั่วสารพางกายเมื่อเราลมวิ่งทั่วสารพางกายสัมมาอาชีวะคือประคับประคองเลี้ยงชีวิตจะคู่จะเหยียดจะขึ้นจะไหวแล้วมันก็จะรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติและไล่ทั่วตัวมีสัมปชัญญะพร้อมสัมปชัญญะเนี่ยมันจะรู้สึกเกี่ยวกับร่างกายและส่วนสมองเป็นส่วนมากส่วนสติมันจะระลึกรู้เกี่ยวกับจิต
ที่บางคนฝันนั้นมันจะไม่รู้สึกตัวเวลาฝันน่ะสังเกตไหมมันจะไม่ค่อยรู้สึกตัวแต่มันจะรู้สึกอยู่ในจิตผมฝันว่าผมไปที่บกส.สายใต้ผมบ่นไปบกส.ขายใต้แล้วมันปวดท้องฉี่มากนะปวดท้องฉี่มากไปหาคนมันแน่นหมดแล้วพอดีมันมีป้อมอยู่ตรงนั้นอ่ะมันร้างอยู่หน่อยโดนรถชนแล้วผมก็วิ่งไปที่ตรงนั้นอ่ะมันจะมีเหลือบอยู่หน่อยผมก็ไปยืนฉี่ในฝันนะพอผมฉี่เสร็จตกกระจายจีวรเปียกหมดเลยนั่นแปลว่ามันมีสติรู้อยู่นะมันมีสติรู้อยู่ในจิตแต่ไม่มีสัมปชัญญะรู้สึกว่าเรานอนอยู่พอตื่นขึ้นมาแล้วจึงนึกได้ว่าเมื่อตะกี้เนี่ยเราฝันไปแต่ว่าตอนนี้เราฉี่ใส่จีวรจริงๆที่มันฝันอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะร่างกายมันปวดท้องฉี่แล้วเราไม่ลุกให้มันจึงมาแสดงอาการฝันรายงานเข้าไปสู่จิตว่าปวดท้องฉี่แล้วนะปวดท้องฉี่เลยกลายเป็นเห็นไหมเนี่ยใครเคยฉี่ใส่ที่นอนใส่ตะบงบ้างไหมเวลาฝันน่ะมีบ้างไหมไม่ต้องบอกก็ได้นี่ไม่อายนี่ก็บอกว่าเคยมีโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยไม่รู้เลยนะผมเป็นอย่างนี้ผมก็เลยบอกนะตัวสัมปชัญญะนะมันเนื่องด้วยกายส่วนตัวสติมันเนื่องด้วยจิตสัมปชัญญะมันเนื่องด้วยเวทนาส่วนสติมันเนื่องด้วยสัญญาสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวใช่ไหมรู้สึกตัวสติระลึกนึกได้ระลึกได้นึกได้ต้องเกี่ยวกับจิตแล้วเกี่ยวกับสัญญาแล้วอย่างนั้นเราจะทำยังไงฝึกยังไงให้ระลึกความรู้สึกตัวกับความระลึกมารวมกันให้ได้ถ้ารวมกันได้มันก็จะเข้าสู่ธรรมหมวดหนึ่งเขาเรียกว่าสัมปชัญโนสติมาแต่เวลาพอเราสวดมีสติมีสัมปชัญญะเราคนละตุกเราว่าไม่รวมกันจริงมันรวมกันนะสัมปชัญโนสติมาเนี่ยคือสติกับสัมปชัญญะรวมกันเมื่อสติสัมปชัญญะรวมกันมันก็จะแยกออกมาว่าลมส่วนหนึ่งลมส่วนหนึ่งสัมปชัญญะส่วนหนึ่งแล้วก็จะเกิดญาณขึ้นมาทันทีเลยในอนาปานเนี่ยไปดูแล้วก็ไปศึกษาสภาวะแล้วลองแยกอยู่นะปาบอกไว้หมดเลยแล้วเป๊ะไม่มีผิดเลยตามสภาวะเลยลมส่วนหนึ่งสติสัมปชัญญะอีกส่วนหนึ่งญาณอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเราไม่เคยที่จะไปอ่านผ่านไปอย่างนั้นเองแต่ไม่ได้มานั่งดูสภาวะตามความเป็นจริงถ้าเรามาดูธรรมชาติมันจะเป๊ะเหมือนกับสภาวะที่มันเกิดขึ้นในจิตของเราจริงๆเลยนะแต่เราไม่เคยไปอ่านแล้วสวดแล้วแปลแล้วเข้าใจแล้วแต่ไม่ได้ยังไม่เห็นสภาวะตามความเป็นจริงนั่นนะเมื่อเรานั่งอูจงกายยังตั้งกายให้ตรงแล้วเราลองดูว่าหัวเราตรงไหมเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองวิธีนะที่จะทำให้ตัวของเรากองคลอกลงเนี่ยต้องทำความเห็นให้ตรงก่อนเราทำความเห็นของเราเนี่ยให้เหมือนกับเป็นเส้นหรือเหมือนกับเรายิงไอ้เครื่องเลเซอร์ที่เขาจะไปเล็งเป้าของไอ้นักแม่นปืนอะไรเนี่ยทำให้ความเห็นเป็นเส้นไปให้ตรงการที่เราทำความเห็นให้ตรงอยู่นั้นเนี่ยมันจะไม่เห็นสิ่งอื่นมันจะเห็นเป็นเส้นตรงเมื่อเห็นเป็นเส้นทำความเห็นให้ตรงแล้วเนี่ยทำจิตให้ตรงตามเส้นนั้นพอทำจิตให้ตรงตามเส้นนั้นเอาจิตกับเส้นนั้นน่ะมาวัดตัวเรามาวัดตัวเองตั้งแต่ยอดกระหม่อมลงมาวัดดูที่ว่ามันตรงกันไหมซีกซ้ายซีกขวามันตรงไหม
เมื่อซีกซ้ายซีกขวากรงกันแล้วก็มาดูซีกหน้าซีกหลังมาดูซีกหน้าซีกหลังแล้วเราก็จะรู้เองว่าคดอยู่ยังไงมันจะรู้ตัวเองเลยปัจจุบันการตั้งศูนย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจในหลักที่เราได้ศึกษาบอกไว้แล้วผู้ขาเข้ามาอูชุงกายยังตั้งกายดำรงตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้รอบจับหายใจพระองค์สอนไว้หมดละเอียดหมดแล้วแต่เราไม่ทำความเข้าใจเองเราคิดว่าเราทำถูกแล้วไปถึงก็ไปถึงที่ลมหายใจเลยไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เราต้องทำตามหมดนั้นเลยจริงคู่ขาเข้ามาอูชุงก็คือทรงให้ตรงทรงตัวให้ตรงทรงตัวให้ตรงพอทรงตัวให้ตรงแล้วเราต้องมาเช็คดูอีกว่าตัวเราตรงแล้วไหมแล้วมันจะมองเห็นเองถ้าเหมือนกับในของธรรมกายสมัยก่อนนะมันจะมีเหมือนกับรูปนั่งเหมือนรูปนั่งแล้วก็มีอะไรที่กลางกระหม่อมมาใช่ไหมที่ลงไปก็ลงไปก็จะมีเป็นรูปนั่งแปลว่าคนที่วาดภาพบอกตัวนี้คือคนนั้นต้องได้สมาธิเขาจะน่าจะเขาถึงจินตนาการออกมาได้เป็นรูปเหมือนกันนั่งแล้วหัวแล้วก็มีตัวมันคอแล้วก็มีกลางกระหม่อมเนี่ยแล้วก็ลงไปเหมือนกับที่คนไหนศึกษาจักระเจ็ดจักระถ้าคนไหนไปฝึกธรรมกายสายวัดปากน้ำจะต้องนั่งตรงถ้านั่งไม่ตรงธรรมกายไม่เกิดดวงธรรมไม่เกิดครับในท้องเนี่ยเราจะมีในท้องของเราเนี่ยหน้าท้องหลังท้องข้างท้องเนี่ยมันเป็นกลมๆแล้วก็จะต้องให้มีธาตุสี่แล้วก็อยู่ตรงกลางพอเราทำในท้องได้แล้วเข้ามาสวงออกพอเราหน้าออกทำให้เขาสองพอทำสวงออกแล้วก็มาทำในคอให้คอเราให้อยู่ตรงกลางคอพอทำคอแล้วให้อยู่ในหัวให้อยู่ตรงกลางหัวลองทำดูทีนี้พอยอดกระหม่อมเราทำให้หัวกลมๆแล้วก็อยู่ตรงกลางพออยู่ตรงกลางแล้วก็เหมือนกับเราเสียบไม้ลงไปในลูกชิ้นอ่ะเสียบลงเพื่อนี่ผมทำอย่างนี้เมื่อก่อนตอนที่อยู่พรรษาที่เท่าไหร่แล้วผมก็ทำแบบนั้นพอข้างหลังมันรวมปุ๊บมันขึ้นปุ๊บไอกระดูกข้อที่3จากก้นกบเนี่ยมันขยับปึ๊บประกัดยึบมันวิ่งปรื้ดขึ้นมาของกึ๊บปุ๊บมาติดอยู่ที่ตรงนี้ก่อนมาติดอยู่ตรงนี้ขออธิษฐานขอให้หลวงพ่อมาช่วยแล้วหลวงพ่อก็มาบอกว่าแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาติดอยู่ที่ระหว่างคิ้วมาติดกันทะลุออกเนี่ยพุ่งผมจึงรู้ว่าโอ้ไอ้สัมปชัญโนเนี่ยสติมาเนี่ยมันไม่ใช่สติไม่ใช่สัมปะเพราะสติสัมปชัญญะมันรวมกันนู่นปุ๊บพอรวมกันอย่างนี้เสร็จแล้วพอรวมกันอย่างนี้อย่างแล้วเราจะต้องเห็นตัวของเราเหมือนที่ผมกล่าวไว้แล้วเห็นตัวของเรา10 ทิศเห็นหน้าตัวเห็นหลังตัวซ้ายตัวขวาตัวฝังตัวล่างตัวบนตัวแต่ตัวรู้ความรู้สึกทั่วตัวนี่มันจะอยู่ในตัวไม่ออกไม่ล้นออกมานอกตัวมันจะรู้อยู่ในตัวมันจะรู้อยู่ในตัวมันมองทีเดียวนะมันเห็นข้างบนด้วยเห็นก้นด้วยเห็นข้างหน้าเห็นข้างหลังเห็นข้างนอกเห็นข้างในเห็นทั้งในข้างนอกจริงๆไม่ใช่โม้ไม่ได้โม้หรอกนั่งอย่างเงี้ยมันจะเห็นเหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นภาพมิติเป็นภาพอะไร6 มิติมันจะเห็นเป็นตัวเนี่ยใสลูกตาก็อยู่ส่วนลูกตาหูอยู่ก็จนหูจมูกก็จมูกลิ้นก็อยู่ในกาย
อ้ผมก็อยู่ส่วนผมไอ้หนังหรือฟันเนี่ยมันเห็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะแล้วไม่รู้ผมจะมาพูดยังไงให้ท่านเห็นมีแต่ท่านต้องทดลองไปทำดูตราบใดที่เราภาวนาไม่เห็นหัวอยู่ในก้นไม่เห็นหัวอยู่ในก้นเราต้องให้เห็นหัวของเราเนี่ยอยู่ในรูก้น ผมพูดอย่างเนี้ยตอนที่ไปจำพรรษาอยู่อเมริกาหรือวัดมหาชนกผมพูดว่าลองตั้งสติแล้วลองมองดูให้ดีนะมองดูลงไปดีมองลงให้ดีให้มองทะลุลงไปข้างล่างพระอะไรอะพระชื่ออะไรแล้วเคยไปอยู่มาเลแล้วก็ตอนนี้อยู่ไปช่วยไปอยู่ที่นั่นแกนั่งไปกิตกใจเลยชาติผมเห็นจริงเห็นหัวผมอยู่ในรูวันวะเพราะมองตั้งแต่ข้างล่างมองตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างเหมือนเรามองเสาธงนะเรามองเสาธงถ้าเรามองอย่างนี้นะเราจะเห็นเสาธงมีอยู่3 จุดใช่ไหมโคนเสาธงกลางเสาธงแล้วก็ปลายเสาธงใช่ไหมถ้าเรามองอย่างนี้เราจะเห็นโคนใช่ไหมเห็นตรงกลางเห็นปลายนะแต่พอเราทำจิตของเราไปมองอยู่ข้างบนน่ะไอ้โคนตรงกลางปลายมันหายไปเลยนะแล้วเราลองไปดูว่าจริงไหมเวลาเราอยู่อย่างเรามองอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามีโคนเสาธงแล้วก็มีตรงกลางแล้วก็มีปลายมี3แต่พอเราไปมองให้ตรงโคนก็หายไปตรงกลางก็หายไปปลายก็หายไปเหลือแต่จุดหนึ่งเท่านั้นเองนั่นนะลองไปหัดมองตัวเองหัดมองที่ก็บอกว่าทำจักระขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็มองลงมาในตัวแล้วก็รวมจักระทั้ง7ให้เป็น1 เดียวถ้าไม่งั้นก็ไปติดจักระ1 2 3 4 5 6 7ไปติดอยู่นั้นแล้วก็เที่ยววนอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าพอไปรวมเป็น1 เดียวกันแล้วทีหลังจับอะไรมาก็เป็นอาวุธหมดอะไรมากระทบมันก็รู้หมดเลยตีระฆังนานแล้วนะก็ขออนุโมทนาบุญนะผมก็ขอถวายแต่เนี่ยเรื่องสัพเพเหระอะไรเล็กน้อยไม่เอาเรื่องพระสูตรไม่เอาเรื่องพระวินัยไม่เอาเรื่องพระอภิธรรมมาพูดเพราะท่านได้ศึกษานะแต่เอาประสบการณ์ในการศึกษาในการค้นคว้าในการหัดปฏิบัติเพื่อว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านเมื่อท่านได้ขอบคิดใกล้ควรเข้าใจแล้วต่อไปท่านก็จะโปร่งโล่งเบาเหมือนกับผมเนี่ยครับอะไรก็ได้อันนี้เอาไหมไม่เอาอะไรก็ได้อันนี้เอาไหมไม่เอาอะไรก็ได้ง่ายมันก็เลยยุ่งยากแต่พอเพราะนั้นมันก็จะมีความรู้สึกว่าอันไหนควรยึดอันไหนควรถืออันไหนควรปลงอันไหนควรปล่อยอันไหนควรวางอันไหนควรว่างนี่เรียกว่าสามีจิปฏิปันโนคือปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนะไม่ใช่ว่าต้องยึดอย่างเดียวต้องถืออย่างเดียวต้องปลงอย่างเดียวต้องวางอย่างเดียวต้องว่างอย่างเดียวนะสมัยใดควรยึดสมัยใดควรถือสมัยใดควรปลงสมัยใดควรปล่อยสมัยใดควรวางสมัยใดควรว่างนั้นเรียกว่าสามีจิตปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนะแล้วท่านก็จะมีความรู้สึกโปร่งโล่งเบาบางแล้วก็จะเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยจะเคร่งครัดตามพระธรรมครับบทสอนเคร่งครัดในเรื่องอภิธรรมแล้วจะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นอย่างเที่ยงแท้และแน่นอนแล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เมื่อรู้จักว่าไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ที่จะไปเบียดคนก็จะพบกับความสุขทั้งตนเองและผู้อื่นอย่างเที่ยงแท้และแน่นอนขออนุโมทนาขอพระรานิสงส์ผลแห่งทานนันใดที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงสมบูรณ์ผลเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคมีพลานามัยแข็งแรงป
ราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยกายจากอุปสรรคเครื่องเศร้าหมองจิตใจอันใดที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลานิสงส์ผลแห่งทานที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบำเพ็ญบุญมาดีแล้วศีลอันใดที่ท่านสำรวมระวังจนกายใจเป็นปกติขอพลานิสงส์ผลแห่งศีลยังดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์ปัญหานับประการที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลานิสงส์ผลแห่งศีลแถมยังเป็นผู้ที่งามสมวัยสมฐานะสมหน้าที่สมาธิอันใดที่เราตั้งใจบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งดิ่งลงไปในขณะหนึ่งจิตนั้นขออำนาจจิตอันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยอำนาจใจอันตั้งมั่นเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นธรรมะอันใดได้ยินได้ฟังแล้วในค่ำคืนของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจขอให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักฝึกหัดตัวเองรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นภาวะแห่งความเป็นทุกข์อันเกิดจากธรรมะอันเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในค่ำคืนของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์พูนผลด้วยสมบัติทั้ง3ประการถ้าพวกเราทั้งหลายเบื่อหน่ายคิดที่จะคลายจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งหมดนั้นจงเพิ่มพูนสร้างสรรค์ศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาและพระอริยสาวกอริยครูทั้งหลายด้วยการโน้มนำมาขบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบให้หมดความกังขาให้หมดความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนบังเกิดญาณกำจัดอาสวะกิเลสเหตุที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านเทินนิมนต์ครับนิมนต์มาลูกที่นำตรงนี้เท่าไหร่ครบไหมครบใช่ไหมข้างบนนี้เช็คแถวเนาะแถว1แถว2 3 4 5 6 7แถวพิเศษก่อนจะสมาทานบอกวัดก็อวยพรให้อาร์เจนตินานะครับได้แชมป์เพราะว่าฝรั่งเศสชอบยึดดินแดนคนอื่นทำไมก่อนเราต้องเชียร์อาร์เจนตินานิมนต์ครับเรียบร้อยครับ
อดหมวกลดผ้าคลุมไหล่พร้อมเนื้อกราบธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกโรมะเสอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิทุติยัมปิมานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิตติยัมปิมานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัจฉิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจิงตัสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังอาคาสิโสหังปริวุฒะปริวาโสสังฆังตาสังอาปัตตินังฉารตังมานัตตังยาจิงตัสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังฉารตังมานัตตังอัฏฐาสิโสหังมานัตตังจารามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเรตุสวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมัทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังหาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิกราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธนังภะคะวันสวากาโตภะคะวะตาสุปฏิปันโนพระมณัตตาจริกาทุกรูปพระนักกราบพระนักการกราบหมดนะครับ อย่าลืมม้วนเสือให้ด้วย